อนบน้อมกราบสรีระสังฆธรรมหลวงพ่อตันเจ้าคุณพระพุทธบาทพิทักษ์ชวลิตจารุวโนอดีตรองเจ้าคณะจังหวัดลำพูนอดีตเจ้าวาดวัดพระพุทธบาทตากผ้าพระอารามหลวงเมืองเวลุคามป่าซางได้ถึงแก่มรณภาพได้ทัปนาสรีระสังฆธรรมตั้งไว้โบสถ์ภาษาพญานกหัสดีลิงภาษาแก้วแววยูงภาษาสูงพิราบกล่าวขอนบน้อมกราบด้วยความนอบน้อมและในขณะนี้ขอถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อตันเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเจ้าวาดวัดพระธาตุอาริพุนชัยวรมหาวิหารได้โปรดเมตตาเดินทางมาถึงและในวันนี้หลวงพ่อจะเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนานำหน้าซึ่งจะได้นั่งธรรมาราชรถจะได้เทศนาธรรมนำหน้าขบวนจักรลาปราสาทพญานกหัสดีลิงตัวงามวันนี้หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกได้เดินทางมาถึงแล้วพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณอาจารย์พระวชิระภาวนาวิปัสสนาธุระเจ้าคณะตำบลมะกอกเจ้าวาดวัดพระพุทธบาทตากผ้าพระอารามหลวงได้ร่วมกันถวายการต้อนรับหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกซึ่งในขณะนี้เราจะได้เตรียมความพร้อมที่จะได้ถวายการต้อนรับครูบาพระมหาเถระที่จะได้โปรดเมตตาเดินทางมาในการสวดพระพุทธมนต์ในยามบ่ายและในวันนี้จะเป็นการจักรลาภาษาแก้วที่มานคำนะครับวันนี้ครูบาอาจารย์ได้เดินทางมาถึงในการที่จะได้ประกอบพิธีการตอนนี้คณะสงฆ์ได้ถวายการต้อนรับหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกในช่วงของบ่ายนี้จักสวดพระพุทธมนต์จักรลาภาษาแก้วพิมานคำพญานกหัสดีลิงไปจุภาษาบุตรสบกจตุรมุขพิมานทรงไทยล้านนาจะได้ถวายตามภาษาในช่วงของยามบ่ายวันนี้คือว่าวันนี้นั้นคณะสงฆ์ที่เมตตาเดินทางมาถึงก็จะได้น้อมถวายการต้อนรับแต่ละรูปได้เข้ามานั่งด้านในศาลาตามลำดับนะครับศรัทธาญาติโยมเข้ามานั่งด้านในให้พร้อมเพื่อจะได้เตรียมความพร้อมเข้าสู่พิธีการอันสำคัญยิ่งตอนบ่ายนี้คณะสงฆ์65 รูปที่จะได้โปรดเมตตาสวดพระพุทธมนต์ก็หากอันจะประกอบด้วยหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลทุกตำบลขึ้นนั่งเทียบอาสงฆ์นะครับอันมีท่านพระครูสถิตสารคุณที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลน้ำดิบวัดหนองผาขาวพระครูปริยัติกิจพิพัฒน์เจ้าคณะตำบลปากบ่องวัดต้าต้นงิ้วท่านอาจารย์พระครูวิมลสุตตาพรเจ้าคณะตำบลแม่แรงวัดนอนน้อยท่านอาจารย์พระครูสุวรรณศรีวิสุทธิ์เจ้าคณะตำบลนครเจดีย์เขต 2วัดสุวรรณวิหารท่านพระครูอัมพวันวาทีเจ้าคณะตำบลม่วงน้อยวัดต้าก่อม่วงอาจารย์พระครูรัตนศิริวัฒน์วัดบ้านเรือนเจ้าคณะตำบลบ้านเรือนเจ้าวาดวัดต้นแก้วอธิวรารามพระครูสังฆรักษ์สมบูรณ์ปุรณะพุญโยเจ้าคณะตำบลบ้านเรือนธรรมยุทธวัดหนองดูอาจารย์พระครูอดุลสุตตาพินันรองเจ้าคณะตำบลแม่แรงวัดประแดดพระครูธีระกิจจาธิคุณรองเจ้าคณะตำบลน้ำทิพย์วัดปากร้องก้าวขอนิมนต์นั่งเทียบอาสงนะครับหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลทุกตำบลครูบามหาเถระได้เมตตาเดินทางมาถึงน้อมถวายการต้อนรับนะครับคณะสงฆ์ที่เมตตาเดินทางมาได้ร่วมกันน้อมถวายการต้อนรับทุกรูปในนั่งเทียบอาสงนะครับเงียบปิ้งเบียร์อย่างไรนะเราไลฟ์สดอยู่
คนกำลังเข้ามาเขาเอางานมาแทรกอ๋อเด็กครับจะกลับเชียงรายแล้วเขาเอางานรับเสด็จมาแทรกสวัสดีครับวัดโฟเควันนั้นมันนี่หรอกมันเอารหัสเฟซเอาผมเลยหรอกรหัสเฟซผมก็หรอกเซ็ตปุ๊บผมลงเฟซปุ๊บเลยแบบผมได้ข้างได้ย่อสักวันอ่ะวันสุดท้ายเผาเซ็ตปุ๊บปิดงงฝ่ายเซ็ตงงผมงานของวันผมเก็บดูผมโดนเบิกตังค์เลยน่ากี่หมื่น50,000เกือบถึง3สักหน่อยผมว่าเวลาละ2,500นะก็2,500หรอก2,500นะบางวันมัน3เวลากันเลยวันสุดท้าย3เวลาเก่าไปหรือกับ3เวลามันบอกว่าเอาไลฟ์สดคณะสงฆ์ทุกรูปตอนบ่ายนี้จะนิมนต์ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์ประมาณ10 รูปนะครับเป็นเจ้าคณะตำบลรองตำบลขึ้นนั่งเทียบอาสงฆ์ข้ามวัดศรีพรหมาจังหวัดลำปางครูบาอาจารย์ได้เมตตาเดินทางมาประมาณ10 รูปจะได้โปรดเมตตานั่งเทียบอาสงฆ์ในการสวดพระพุทธมนต์ช่วงนี้วัดพระพุทธบาทตาผ้ากินใหญ่ตาหลวงเปิดห้องว่ามหาป่าปอยล้อหลวงพ่อแต่เจ้าคุณพระพุทธบาทที่ทักตามจารีตฮีดบ้านเฮาตามโบราณบ้านเมืองบักเก่าเปิดในปอยล้อครูบาสังฆะเกณฑ์แต่พระเดชพระคุณหลวงปู่แต่เจ้าคุณพระสุพรหมยานเถระหลวงปู่ครูบาเจ้าพรหมจักรสังวรได้มีการจักล่าประสาทนกฮักไปจุกเอาภาษาหลวงดังนั้นเป็นธรรมเนียมตั้งแต่สมัยท่านเจ้าคุณพรหมจักรสังวรหลวงปู่ครูบาเจ้าพรหมหาหลวงพ่อเจ้าพระครูเวรุวันพิทักษ์ครูบาพระมหาเขื่อนคำพระก็จักล่าประสาทนกฮักดังนั้นพระอารามหลวงวัดพระพุทธบาทตากผ้านั้นเจนสมัยแต่ก่อนแต่โบราณเจนหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาเจ้าพรหมาเจนครูบาเจ้าพระมหาเขื่อนคำเพื่อจักหน้าประสาทนกหักดังนั้นมาถึงหลวงพ่อแต่เจ้าคุณพระพุทธบาทพิทักษ์พระเดชพระคุณพระเจ้าคุณอาจารย์พระวชิระภาวนาวิปัสสนาธุระอันเป็นลูกศิษย์ก็ได้จัดให้มีการจักล่าประสาทนกหักเอาอย่างฮีดจารีตอย่างโบราณแต่นั้นเป็นมหาป่าปอยล้ออีกคราวหนึ่งที่จะได้เกิดขึ้นในบ้านเมืองละปูนป่าซางเวลุคามดังนั้นอ่านว่าปราสาทพญานกหัสดีลิงเปิดว่าเจ้านายภิกษุสงฆ์ยามปลดโปรงวายชีวาประเพณีเจ้าพาราสร้างปราสาทสูงเรืองรองเหนือนกหัสดีลิงงามสิงคลิ้งแถวเถือกทองประชามากเนืองนองลากปราสาทเผานอกนครดังนั้นวันนี้เปิดอาราธนาสรีระร่างหลวงพ่อขึ้นตั้งไว้บนปราสาทที่มานมาศรัตนปราสาทมนเทียนทองต่างปราสาทหลังเปียงขึ้นบนหลังนกสร้างที่มานบุตรสบกบนหลังนกราชปักษาหัสดีลิงเนาทิชาเนาอยู่ป่าหิมปางโบราณคนว่าศพครูบามหาเถระเมื่อละสังขารไปแล้วตุเจ้าพระเนรเป็นตนปฏิบัติเป็นตนมีศีลงามโดยศีลาจรวัตเปิ้นจาราธนาสรีระร่างขึ้นตั้งบนปราสาทแล้วเอาตั้งบนหลังพญาราชปักษีหรือราชปักษาคือพญานกหัดตัวเองอ้างดังนั้นนกหัดนี้เป็นนกสัญลักษณ์แห่งนักบุญเปิดว่าเอาใส่เจ้านายภิกษุสงฆ์ดังนั้นเจ้านายคือเอาใส่เจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์
ผู้ได้ครองสิริราชสมบัติผู้เป็นพระบรมวงศานุวงศ์ดังนั้นแม้แต่หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกเตสนาธรรมมัทีพระนางมัทีนี่เป็นพระมเหสีในพระเวสสันดรเปิดห้ำออกในธรรมมัทีกันทวดเก้ากันนางตายพระเวสสันดรจะแปลงภาษาทงามวิลาศโมวรเอาใส่พระนางมัทีนี่เป็นใส่ลูกลกหักหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดพระกพันนานาเวลาหลวงพ่อเทศธรรมจะฟังหลวงพ่อตลอดดังนั้นหลวงพ่อจะพรรณนาความงามของปราสาทพระนางมัทีอ่านว่าพระเวสสันตระได้พรรณนาว่าหากนางมัทีนั้นอ่านได้ถึงแก่สิ้นพระชนไปถึงแก่วิสัญญีเต้าล้มไปตัวปีนี้จะแปลงภาษาทงามที่ลาดบวรได้ต่างภาษาทบนหลังราชปักษาราชปักษีพญานกฮักดังนั้นเพื่อเอาต่างสรีระสังขารเพื่อจะบินข้ามโอคะวัฏสงสารไปถึงแก่พระนิพพานธรรมเจ้าดังนั้นเปิดเป็นภาษารูปนกอ่านว่านกนี้มีความพิเศษยิ่งนักดูมีรูปหัวเป็นช้างดูมีรูปหางเป็นหงส์ดูขนก็เลื่อมลายเป็นจะลงแวววักรุจีลาเสียงเป็นกุญชรหันซ้ายหันขวาโบกหูกับพิบตาแกล้งงวงวิธีดังนั้นเป็นว่าปราสาทนี้สำหรับเจ้านายภิกษุสงฆ์ยามปลดปลงวายจีวาประเพณีชาวพาราละปูนเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนพะเยาแพร่น่านเชียงรายลำปางทาลามไปหัวเมืองระแหงเมืองตากทาลามไปถึงคลองน้ำไหลกำแพงเพชรอันมีคนเมืองอยู่ได้สร้างปราสาทสูงเรืองรองเหนือนกหัสดีลิงต่างบนหลังนกงามสิงคลิ้งแถวเถือกทองประชามากเนืองนองในอย่างล่าปราสาทเผานอกนครศรัทธาคนเฒ่าคนแก่บ้านเฮายังจำได้สมัยจักล่าปราสาทหลวงพ่อครูบาเจ้าพรหมจักรสังวรมหาชนคนล้านนานี่มาหมดคนสมัยนั้นเป็นแสนมาล่าปราสาทครูบาเจ้าพรหมจักรสังวรนะครับประจักษ์ลากปราสาทงามที่ลาดบวรไปตั้งไว้ที่ปราสาทใหญ่วันนี้ท่านอาจารย์พระมหาสุนิพนธ์เขาคณะจัดงานวันนี้ต้องขอชื่นชมนะครับเนื่องว่าพิธีการค่อนข้างจะเป็นขั้นตอนและแบบแผนด้วยเขาจัดการนี่แล้วก็จะจักลากปราสาทไปทุกปราสาทใหญ่และเช่นจัดการปราสาทและอาราธนาขึ้นอันนี้ชอบนะครับเป็นแบบแผนที่น่าชื่นชมมากๆดูแล้วมีความเป็นระเบียบงดงามมากๆครับโบราณบ้านเมืองปนตาลปราสาทนี่มนต์ตุเจ้าสี่รูปจตุรวักขึ้นนั่งสี่เจกด้านภาษาแล้วเทศนาธรรมได้น้อมนำถวายภาษาแก้วพิมานคำแล้วอาราธนาขึ้นตั้งไว้บนปราสาทอันเป็นบุตรสมบจตุรมุขสี่ด้านเพียงพิมานผ่านเมฆาเป็นจตุรมุขทรงไทยล้านนาร่วมสมัยปราสาทใหญ่หลังยอดงามเกี่ยวกอดโสภาตั้งไว้อลังการที่ลาดดังนั้นแล้วเอาสรีระร่างหลวงพ่อขึ้นตั้งให้จะกินตามตะนอก3 วันเสาเอ็ดเสา2 เสา3 เสา4 3 วันจับพอดี25ของพระราชทานเพลิงไปตามลำดับตอนนี้คณะสงฆ์บ้านทาได้เดินทางมาถึงประกอบด้วยวัดทาหมึงเข้าได้วัดทาหมึงลึกนิมนต์ตรงไหนเลยนะครับเรื่องเจ้าปัญหาก็เดียวจะเริ่มประมาณเวลาบ่ายโมงตรงเอาตามกำหนดการเวลาบ่ายข้างแห่งประมาณ15 นาทีตอนนี้ศรัทธาญาติโยมที่อยู่ข้างในอยู่ข้างนอกได้เตรียมความพร้อมเรียบร้อยได้สร้างภาษาสร้อยภาษานกฮัดนกฮัดตัวนี้เป็นนกฮัดตัวใหญ่กล้าเป็นพญานกฮัสดีลิงตัวปิดสีกรมมาท่าพญานกหัดนี้มีรูปหัวเป็นช้างศรัทธาได้หันนกฮัดหลวงพ่อแต่เจ้าคุณพระพุทธบาทพิทักษ์หัวสีกรมมาท่ามีความเข้มด้วยพลังปีกหงหางแซมสอดสร้อยงดงามตา
บนหลังพญาราชปรักษาต่างปราสาทน้อย อ๋อครับพี่ เป็นทาสาดสร้อยหลังเปียงสีทองใส่ผ้าม่านขาว ก็มาดูแพรวพราวเพิดพริ้งงามสีพริ้งเมืองบนลากประสาทลูกตังบนวัดลงไปตังลูก คนอยู่ข้างนะครับ ตามจารีตฮีดยังหลวงปู่ครูบาเจ้าพรหมจักรสังวรในสมัยนั้น ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชเสด็จพระราชดำเนินมาด้วยพระองค์เอง พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์ เสด็จมาที่วัดพระพุทธบาทตากผ้า ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ และเป็นครั้งประวัติศาสตร์ที่พระองค์ท่านทรงจุดฝักแคด้วยพระองค์เอง ได้เลิกทราบทรงสการหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระสุพรหมยานเถรครูบาเจ้าพรหมาในขณะนั้น ดังนั้นนับแต่การนั้นเป็นต้นมาตามจารีตที่อย่างวัดพระบาทตากผ้ากินตาลปอยล้อก็จะต้องยึดจารีตที่อย่างครูบาเจ้า มาถึงสมัยท่านเจ้าคุณพระพุทธบาทพิทักษ์หลวงพ่อชวลิตอดีตรองเจ้าคณะจังหวัดก็หากจะได้ประกอบพิธีการจักลาบประสาทตามโบราณไปดังนั้นอันนี้เป็นจารีตธรรมเนียมแต่โบราณสืบมาเกณฑ์หลวงพ่อครูบาเจ้าพรหมจักรสังวรได้สร้างจารีตที่เอาไว้ว่าวัดเฮานี้อดีตเจ้าอธิการสมปานเปิดได้นอนนกฮัดมันกันหมดประกอบด้วยหลวงพ่อครูบาเจ้าพระสุพรหมยานเถรครูบาเจ้าพรหมจักรสังวรเป็นหนึ่งหลวงพ่อพระครูเวรุวันพิทักษ์ครูบาพระมหาเขื่อนคำเป็นสองแต่เจ้าคุณพระพุทธบาทพิทักษ์ครูบาพระมหาชาวลิตเป็นสามดังนั้นสามรูปได้นอนประสาทนกหัดได้มีขบวนจักรลากตามมาเก่าโดยเฉพาะคณะสภาเมืองเวลุคามเมืองยองปราสาทในเป็นยึดถือครูบาอาจารย์เป็นอย่างยิ่งดังนั้นปราสาทหลังใหญ่ปราสาทหลังน้อยส่วนใหญ่เพื่อจะใส่นกฮัดมดแต่ก่อนนี้แล้วขบวนจักรลากจะยิ่งใหญ่ที่สุดพ่อชนชาวยองเป็นชนชาวเชื้อชาติที่เคารพในพระศาสนาอย่างสูงสุดอยู่เหนือเสียดเหนือเก้าดังนั้นเกณฑ์ครูบาเจ้าศรีอริยวังโสครูบาวัดปะบุกดังนี้เป็นต้นครูบาเจ้าอ้ายวัดสปูน้อยครูบาจากอีกหลายรูปที่เป็นอริยสงฆ์เมืองปราสาทนี่เพื่อจะมีขบวนจักรลากปราสาทหลังใหญ่ปราสาทหลังน้อยดังนั้นก็มีขบวนจักรลากปราสาทพิมานมากรัตนมนเทียนทองได้ใส่ปราสาทเพื่อปล่อยล้อตุเจ้าสังฆะเปิดห้องว่าใส่แม่เรือหรือแม่เฮือแม่สะดึงฉุดลากถึงด้วยแจ้งสามจอกเมฆเวียงปราการลากศพสู่ต้งนอกเวียงสมัยก่อนวันอย่างนี้ดังนั้นปืนพญานกเอาไม้เปล่าเป็นลำยาวไม้เปล่าลักษณะกลมดีและมีขนาดยาวเท่าตัวนกจะหาไม้อื่นที่มีขนาดลำยาวเท่าตัวนกก็หาได้ยากไม้เปล่านี่ลำมันซื่อลำตรงและมีขนาดยาวและมีลักษณะกลมมนดังนั้นไม้เปล่ามีน้ำหนักเบาสามารถเคลื่อนไปได้ง่ายคนบะเก่าก็ว่าเอาไม้เปล่าสองเล่มมาห้อมปืนนกฮัดมาห้อมปืนหางปราสาทแล้วใส่รูปแม่เหือแม่สะดึงปนห้องแบบเปรปกอาราธนาภาษาสังขารธรรมครูบาขึ้นตั้งบนเปรไม้เปล่าเพื่อเรียกว่าแม่เหือแม่สะดึงตั้งหัวไม้เปล่าเจาะหัวเชือกเขามัดตั้งหลังคือกรรมการศรัทธาพอใจได้กำไม้เอาไว้ปึ๊ดไว้งัดจักลากประสาทตีเด้งตีปานไปตามลำดับจะลากครูบาละเนยเพื่อจักเด้งจักปานตีกองหลวงแต่หน้าจักลากประสาทยกธงเขียวขึ้นจักลากไปเพิงดางโก้งโมงขี้ทรายไปบันไดยกธงแดงขึ้นปืดงัดลากไปต่อโห่กันเต็มถนนว่าซีปอยหลวงมาเต่าปอยล้องานเดียวตอนนี้ท่านพระครูประหลัดชัยนารินชัยวัฒนเมธีวัดดงฤาษีบ้านห้งได้เมตตาเดินทางมาถึงน้อมถวายการต้อนรับเพราะว่าวันนี้จะได้กระโลมอาราธนาหลวงพ่อ
แล้วเราจะได้ยืนด้วยกันนะทำข้าวฮ้อนนะวันนี้นั้นตามโบราณได้ใส่แปรบกแม่เหือแม่สะดึงจักลากไปยังต้มนอกเวียงตามกาเกี้ยวิลังคักจามาเทวีว่าน้อยนี่เป็นเด่นสังฆะเป็นต้มนอกเวียงดังนั้นวัดพระบาทเป็นเด่นสังฆะเป็นผงครูบาอาจารย์ตอนนี้หลวงพ่อพระครูสังฆาธิมลเจ้าคณะอำเภอป่าซางวัดมะกอกได้เมตตาเดินทางมาถึงน้อมถวายการต้อนรับหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอนะครับได้เดินทางมาศรัทธาเข้ามานั่งข้างในก่อนเนื่องด้วยเขาจะบำเพ็ญกุศลให้แล้วเสร็จสำเร็จทุกประการกิจการให้เรียบร้อยแล้วขบวนจักรลากประสาทจะลากตามเส้นทางไปจุติประสาทบุษบกพิมานมากจตุรมุขพิมานหลังใหญ่ทรงล้านนาร่วมทรงไทยสมัยแล้วจะได้ตั้งประสาทไว้ก่อนจะได้นิมนต์แห่งสี่ลูกเตะธรรมเก่งประสาทและก็อาราธนาขึ้นบนประสาทกวังตาน้อยไปตามลำดับนะครับหลวงพ่อพระครูสัทธาธิมลก็มาตรวจการสร้างประสาทได้หลายวันหลวงพ่อพระเทพรัตนนายกก็เมตตามาตรวจในการสร้างประสาทได้หลายวันอันนี้คณะสงฆ์มาให้กำลังใจในการทำงานผู้ทำงานก็จะมีพลังใจราบรื่นหายห่วงพ่อหลวงพ่อจังหวัดก็ให้ความสำคัญหลวงพ่ออำเภอก็ให้ความสำคัญตอนนี้เตรียมเข้ามาเรื่อยๆใกล้เวลาบ่ายโมงแล้วนะครับบ่ายโมงเขาจะเริ่มค้างเป็นเดือนเนี่ยว่าส่งงานแจ้งสื่อแจ้งมันเนี่ยบวกขนาดวันนี้คุณมงคลยรินวิยาวัจกรวัดเฮาบางทีมันเจ๋งมันเป็นไทยเนี่ยมันเป็นเครื่องเสียงไม่ได้แค่มันเรียกมันห้าถ่ายวิดีโอตัดต่อวิดีโอมันจะเน้นวิดีโอฮัลโหล1 2มันต้องมีพยาสุขคุ้มพยาสุขงานอย่างนั้นพวกงานพูดนี่เป็นคนอาศัยเขามันจ้างไปถ่ายเนี่ยจ้างไปถ่ายแล้วคนแล้วถ่ายแล้วก็ไปตัดต่อถ้าผมเอาเสียงในที่นกมาลงแล้วมันตัวน้องไม่เห็นผมเลยร้านนี่ไหนมันตัวน้องไม่เห็นมันไปเข้ากับอันนั้นหน่อยสักนักจับพอดติดเจ้าจืดวะเลยอยู่ซักดีนะนี่แต่มันจ้างนะโอ้นี่โคมันแชร์ทั้งหนกมันเอาฟันฝ่ายแล้วผมไปเอาเพลงในติ๊กต็อกมาเนี่ยนะผมเอาติ๊กต็อกมามันจืดวะมันติดของนี่สมัยการเวลาวันทวด2แห่งการจัดงานเตรียมพระราชทานเพลิงศพในวันที่25ตะวานี้จันทร์ที่19 มกราคมเดือน 5 ออก1 ค่ำเป็นวันบำเพ็ญกุศลอาราธนาสรีระสังขารธรรมหลวงพ่อแต่เจ้าคุณพระพุทธบาทพิทักษ์ขึ้นตั้งไว้บนปราสาทบัดนี้วันที่2จะเป็นวันที่จะได้จักรลากปราสาทนกฮัตไปจุปราสาทหลังหลวงบัดนี้ถึงสมัยการเวลาแล้วที่จะบำเพ็ญกุศลก่อนพิธีการจักรลากตามโบราณแบบเป้าอริยสัพพุริสเจ้าครูบาอาจารย์เมืองประสางสืบมาอันดับแรกในคำรบเบื้องต้นจะเป็นการจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการปูชาพระรัตนตรัยด้านหน้าพระพุทธปฏิมากรเก้ากระผมขอกราบพระธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเจ้าวาดวัดพระธาตุหริทุนชัยวรมหาวิหารโปรดเมตตาเป็นประธานจุดธูปเทียนเครื่องบูชาพระรัตนตรัยครับสาธุชนประนมมือขึ้นครับสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจตั้งจิตให้เป็นสมาธิพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูน
พระมหาธีระประธานสงฆ์ท่านเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองในจังหวัดแห่งนี้โปรดเมตตาจุดธูปเทียนเป็นเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยเบื้องหน้าพระพุทธปฏิมากรนะครับธูปเทียนดอกไม้เป็นเครื่องสักการะขอบูชาต่อพระรัตนเจ้าทั้งสามวันนี้กราบในรูปบารมีหลวงพ่อพระเทพรัตนนายกด้วยความน้อมน้อมครับต่อจากนี้ไปจะเป็นการจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาเป็นสังฆคุณเบื้องหน้าสรีระสังขารธรรมหลวงพ่อตันเจ้าคุณพระพุทธบาทพิทักษ์อันตั้งไว้เบื้องหน้าปราสาทนกอัศดีลิงเชิญคุณมงคลยักษ์ลินประธานวิยาวัจกรวัดพระพุทธบาทตากผ้าพระอารามหลวงได้ไปด้านหน้าปราสาทที่มานมารัตนมนเทียนทองพญานกหัสดีลิงแล้วจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาเป็นสังฆบูชาอาจาริยบูชาเพื่อจะได้ขอเอาจิตตะดวงวิญญาณหลวงพ่อได้โปรดรับรู้รับทราบและปัตตาอนุโมทนานะครับคุณมงคลยลินเป็นผู้จุดต่อไปขันขอสินจึงเรียนเชิญอาจารย์มนัสนอตุ้ยประธานศิษย์เก่าวัดพระพุทธบาทตากผ้าผ้ารามหลวงได้น้อมเกณฑ์ขันเข้าตอกดอกไม้ขอสินด้านหน้าหลวงพ่อพระครูปริยัติกิจพิพัฒน์วัดด่านต้นงิ้วเจ้าคณะตำบลปากป่องได้คือเกียรติน้อมนำถวายผ่านผู้เทียนดอกไม้เจออาจารย์มนัสได้เป็นตัวแทนประธานศิษย์เก่าลูกศิษย์วัดพระพุทธบาทเราคนหนึ่งวันนี้คุณมงคลยลินกำลังได้จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยเป็นอริจาริยปูจาขอติดพระดวงวิญญาณพระเดชพระคุณหลวงพ่อตันเจ้าคุณพระพุทธบาทพิทักษ์ครูบาพระมหาชาวลิตจารุวันโนอยู่สถิตเสถียรสำราญในติพยพิมานใดขอได้โปรดมาเป็นปัตตาอนุโมทนาว่าคณะสงฆ์ศิษยานุศิษย์และศรัทธาได้กีดใหญ่ตามหลวงคือสงฆ์ปรมีหลวงพ่อทุกอย่างได้ทำความงดงามให้ได้เกิดขึ้นในมหาปางปอยล้อของหลวงพ่อธูปเทียนดอกไม้เป็นเครื่องสักการะขอน้อมบูชาพระรัตนเกี่ยวเจ้าทั้งสามนบกราบพระสาธุชนกราบมือกราบสองกราบสามอิมินาสการเรนะพุทธังปูเชมิอิมินาสการเรนะธัมมังปูเชมิอิมินาสการเรนะสังฆังปูเชมิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
สสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาตนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสมาธิยามิ สุราเมรยามัจจปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มานิปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะสุขติยัมติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติยัมติตัสสมาสีลังวิโสภะเย สาธุสาธุสาธุวิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาศายาปริตังรูธรรมังคลังวิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยาวินาศายาปริตังรูธรรมังคลังวิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาศายาปริตังรูธรรมังคลัง โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
งสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ เป่ากันหรือว่าอยู่เบาะหลังแล้วน่าจะขำเล่นอยู่เบาะหลังนะวังชรายจามาตุจาเทวันตันติปานิโนปัตติเยพระมเนเวเสสุเตจันทารโมกุเสนาทินทิปริวาเสติสาปะเมปะทิมันนาทินาคาตามัตถินังโกวินรทานังนาปาติยามันไดวันเดนะสักกาเชตุงละเดนะวาคัสมานิกันติโตปัวโสสัมปัสสังอัตตมัตตโนมุตเตธัมเมจะสังเกจติโรสัทธังนิเวสเยโยธัมมจาริกายเยนะวัจจายะอุทะเดตสังหิเตวันนังปัสสังสันติเวชสัพเพปัมโมทติยาสัสสัพพะตะเตอัจจาราสุปฏิติตาสีรัญญายัสสะกัลยาณังอริยคันตังปัสสังสิตังสังเขปัสสะโทยาสัพพิอุจุโหตังธรรมัสสนังกะริยโตนิตังกังวะโมคันตังสัจชีวิตังกัสสมังสัพพังจะสีรังจะปัสสะทังธรรมทัสสะนังอนุโยนเชนะเมตาเวียสังรังพุทธานาสาสนันติวัมเมสุตังเอกังสมยังภะคะวาสาวัตถิยังวิหารติเจตวันเตอนันตปินติกาสาราเมตตระโพภะคะวาภิกขุอามันเตติภาวติกามันเตติเตภิกขุภะคะวะโตปัจจสุสุงภะคะวาเยปะระโวจาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังอิทาวาสาธาตุธัมมาทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติตังตัทธาคัตโตอภิสัมโพชติอภิสัมเวติอภิสัมโพชิตวาอภิสัมเมตวาอิกาติเตเสติปัญญเปติปัตตะเปติวิวรติวิปัสสติอุตตาริกาโรติสัพเพสังขารานานิจจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังอิทาวาสาธาตุธัมมาทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติมันตาปะโตอภิสัมโพชติอภิสัมเมติอภิสัมโพชิตวาอภิสัมเมตวาอาทิกติเตเสติปัญญเปติปัตตะเปติวิวรติวิปัสสติอุตตานิกาโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวต
เมตวาอายิกติเตเสติปัญญเปติปัตตะเปติวิวารติวิปัชชติอุตตานิกาลุวิสังเวหัมมาอนันทาติธัมมังโวจะภะคะวะอัตถมนังอิภูภะคะวะโตอะระหิตังอภินันทุตินิจจติยถาปัญญายปัสสติอัตถนิวินทนิโตเกสัมมาตัววิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัตถนิวินทนิโตเกสัมมาตัววิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติปัญญายปัสสติอัตถนิวินทนิโตเกสัมมาตัววิสุทธิยาสัพพะกาเตมโนเสสุเกชนาปารภามิโนอัตตายังอิตราปัจจติยระเมวานุทาวันติเยจะโพสัมมาทัตถาเตธัมเมธัมมานุวันติโนเตชนาปารเมสันติมัจจุไทยังสุโรตรังกันหังธัมมังวิปหายสุอาเวรปันติโตโอกาอโนกัมมะปัมมวิเวเกยัตถะตุระมังคัตรามิรติเมชัยกาเมอกินจโนปริโยทปัยยังเกเสหิปันติโตเกสัมสัมโพธิยังเกสุสัมปติตังสุภาวิตังอันอันนปนิสัพเพอนุปาทายเยระตาทีนาสวาชุติมันโตเตโลเกปรินิพพุตาลิจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยาอรูปังนังรูปปัจจยาสลายตนังสลายตนะปัจจยาปัสโสปัสสะปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานังอุปาทานะปัจจยาภโวภวังปัจจยาชาติชาติปัจจยาชรามรณังโสกปริเทวตุกโนมนาสุปายาสติเยวเมตัสสะเกวรัสสะโลกังอันตัสสะสมุทัยโยโหติอวิชชายเตวะเสสวิลากามิโลกสังขารนิโรธสังขารนิโรธาวิญญาณนิโรธวิญญาณนิโรธานามโลปนิโรธนามโลปนิโรธาสรายตนะนิโรธสรายตนะนิโรธาปัสสนิโรธปัสสนิโรธาเวท
หิลังตังอาปาลันจะนาคตังปัจจุบันนังจะโยธรรมังนาคาวิปัสสติอสังกิรังอสังปุปังกังวิปังอนุโรไหปัจเจวกิจจมาตัปปังโกชังยามรณังสุเวนะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเอวังวิหาริมาตาปิอโหรัตตะตังเวปะเทกรัตโตติสันโตอายิกเตมุนีโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารนิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติโมภะโตมะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปัสสิโกปัจจันตังเวทิตังโกวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสัมภะคะวะโตสาวกสังโฆมาหุนายโยปาหุนายโยสัพพินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกาสาลิสัมมานิติปิตาสาวุธังนังเกเมกรังอุทิตโกรัสเสนามารังทานาทิตังวิธินาชิตวังมุติโกตังเตสัสสะภวันตุเตชยมังกลานิมาราติเรกัมมปิโยจิตตสัพพะรังติโมรัมปนารวะกัมมังกัมมราทายากังตังเตสรังสวิตินาสิตวังมุติโตตันเตสัสสะภวันตุเตชยมังกลานิกิริขจวรังอดิมันตาภูตังภาวันทิจักขมัสสะเลวะสุลารุนันตังเมตังมุเสตวิตินาทิตวามุนิโนตันเตสัสสะภวันตุเตชยมังกลานิภูกิตมังธัมมนิหานสุลารุนันตังภาวันติโยชนะปัตตังปุริมาราวันตังอิทิปิสังกัตตมโนชิตวามุนิโนตันเตสัสสะภวันตุเตชยมังกลานิวากัตตมุตตรังอิวะกาปินิยาจินญายะโตตวจนังชยกายมัจเจสันเตนะโสมวิจินาชิตวามุนิโนตันเตสัสสะภวันตุเตชยมังกลานิยันนิมายมติสัจจกวาทะเกตุวาราปิโรปิธรรมนังอนิมันตะพุทธังปัญญาปาริปัสสริโตชิตวามุนิโนตันเตสัสสะภวันตุเตชยมังกลานิยัมโตปะนังตะพุจกังวิภูรังนะอิติงพุทเตนะเทระพุทธ
วามุนินโดดันเนสสะภะวะตุเตชยมังคารานิเรนาติวัชชัยมังคาราอัตตาตายุวัจโนจินติเตสรเตมัตตันเตหิตวันนิกริวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิกรรมัยยนโรสัพพันโยอาการุณิโกโตอิตายะสัพพปานินังตุริตวาปารมีสัพพังปัตโตสัมโพธิโมตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโมตุเตชยมังคลังชยัมโนโพธิยาโมเกสัพพยานังนัมมิวัตตโนเอวังคลังวิจโยโหนิจยันตุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปะทวิปุคะเรอภิเสเกสัพพะโมทานังมังคะปัตโตปะโมทนิสุนังอัตตังสุมังคลังสุปะมาตังสุติตังสุขโนสุโมโหโตจะสีทังพรัมมจาริสุปทานินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกรรมังปะนิทิเรปะทักขินังปะทักขินังนิปัตตมังมะนะปันตังเยปะทามิเรวัตตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสาโสทิภวันตุเตภวัตตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะสาโสทิภวันตุเตภวัตตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต สาธุพระมหาเถระคณะสงฆ์จำนวน 65 รูปในช่วงเวลาบ่ายของวันอังคารที่20 มกราคม วันที่เราจะได้จับนาคปราสาทแก้วพิมานคำพญาองค์หัสนิลิงคณะสงฆ์ทั้ง 65 รูปโปรดเมตตาสวดพระพุทธมนต์ธรรมนิยามสูตรนะครับ ดังนั้นในการนี้จึงได้สวดพระพุทธมนต์จบแล้วต่อจากนี้ไปตามจารีตที่บ้านกองเมืองประตูเวรุคามปราสาทจะได้สุมาควตาได้โอกาสเวียนตามก็หลวงพ่ออินโยงขันเลยนะครับตั้งใจเดินพร้อมกับสื่อไปครับอิตังโนสัพพวะทุปุจุปการะนาวิเศสัตตนังวรัตตขินายากายะวะเลวะทิวะเลมโนตัวเลสัพกิจจาปมาเตนะวาสัพกิจจาปมาเตนะวากายกรรมเมนะวาวจีกรรมเมนะวามโนกรรมเมนะวาอดีตโตสัมปัจจุปนโตสัมอนาคตโตสัมสัพพังโตสัมขมันตุโนโยสัมนิสิโนวรโปธิมุเนมานังสเสนังมหันติงวิจยโยสัมโพธิมากันเจวะอ
อนันตัญญาโนโยโลกุตตโมตังปนามามิพุทธังตังปนามามิธัมมังตังปนามามิสังฆังสุรนันตุโหนโตเตวะสังฆายโยดุราฟังราเตปะกานานามวลหมู่อังสถิตอยู่กูวิมานจุกจับฟังเสียงสารกล่าวอูอันคาจะแปลวประวัติกล่าวของการตักเทวดาตนอันรักษาขันธ์ทักสันดานสัทธาจูผู้รักษาผู้หอเรื่องรักษาปีเดือนวันยามตักเทวดาตนอันรักษาไรนากามาเขตพระเทศบ้านเมืองฝ่ายรักษาเจนบ้านเจนเมืองตั้งรงมะเทวดารุกขเทวดาอากาศเทวดาปัมพันดาเทวดาลุกกัจจาใสสลีตุหาวกมณีเมฆขลาเจิญเทวดาติมเตน้อมนิวเนตโมตนาตังพระยาอินตาภูบาลตนองค์คานฟ้าเฟืองตังเต้าเทียมขุนพรหมจตุโลกบาลตังสียักขียักขาตนมีฤทธานุภาพตังกุมพันภาพไพรีตังนางนาคให้แม่นกรณีสลีกุฎาอามาตนจำบุญและตนจำบาปตนจำน้ำยาไม้ตาตั้งพระยามาตนใจหามหามหาวติดเต็มเต้าไปบนบนอากาศไปใจว่าธรณีเทวดาอังทักษาวัดพระพุทธบาทตามพาพระอารามหลวงเมืองเวลุแคมป่าแสงลำปูนตัดตินีเป็นเก้ากฟอำเจิญมวลหมู่เจ้าเข้ามาสู่โมตัณาตานซึ่งบาราขียาเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ขาตั้งหลายจังได้ฮือแต่ในตีขากาลับบัดนี้ยามนี้นั่นจุงจะมีเตี้ยมแต่ดีลีสาธุโอกษัตพันเตข้าแต่พันธิหไหลรัตนพันแผ่วพระแก้วเจ้าตั้งสามประการหมายมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเก้าเป็นประธานพร้อมด้วยพระสัทธรรมเจ้าและพระสังฆเจ้าอันว่าแก้วตั้งสามนี่นาเลยหาเสือดกว่าแก้วรัตนาใดในโลกาอันว่าผู้ขาตั้งหลายพักหังวันตามิสิรักษาก็ไว้โดยหัวเมให้ผู้ขาตั้งหลายในตีขากาลับบัดนี้นาก็เป็นวันเดือนหาเหนือออกได้2 ค่ำพร่ำว่าเป็นวันอาการที่แซวเดือนมกราคมศาสนาพระสมณโคดมได้2,569 ปีได้มาจุบจอดรอดเถิงเติงแก่เจ้าสมณศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ขาตั้งหลายตั้งไปในและไปนอกภายในไม้มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเจ้าอาวาสวัดพระธาตุอริพุนชัยวรมหาวิหารกำตังหลวงพ่อท่านพระครูศรัทธาพิมลเจ้าคณะอำเภอป่าแสงและหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอพร้อมด้วยพระเดชพระคุณท่าน
เจ้าคุณอาจารย์พระวชิระภาวนาวิปัสสนาธุระเจ้าคณะตำบลมะกอกเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทตากพาพระอารามหลวงกำดังพระภิกขุสังฆะผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงภิกขุสงฆ์องค์เนรอันเป็นศิษยานุศิษย์จุโตนโหนแห่งห้องไปนอหมายนิมคุณมงคลยะรินประธานวิยาวัจกรเป็นต้นกรรมการวัดเกวัดอาจารย์วิยาวัจกรกรรมการกำนันผู้ใหญ่บ้านประธานสภาและสมาชิกสภาสภาอุปาสกอุปาสิกาครูปอุปถาสัมนิบาลตันเขาจุหนุ่มเทายิงใจก็ได้มาเล็งหายังสรีระร่างสังขารของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระพุทธบาทพิทักษ์ครูบาพระมหาชวลิตจารุวันโนอดีตรองเจ้าคณะจังหวัดลำพูนอดีตเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทตากพาพระอารามหลวงอันได้มามรณภาพลาลักสังขารสุขเสียงเขตมาลาละเป็นอันเป็นคนอันเอาต้นไปสู่ปรโลกไปนาวัฏโอยน้ออนิจจาวัฏสังขาราอันว่าสังขารธรรมนี้นาเลยบอกมันบอกเอียงรู้ความเอียงไปมารู้จะลาเท่าแก่บ่เว้นเว้คนใดแม่นจะลบหนีไปดังใดก็ตึงบ่ปนดังเจ้าใหญ่ขุนพลและราษฎรก็บ่พ้นจากเมืองมรณาแม้นพระพุทธาตนเป็นสัพพัญญูเป็นครูแก่โลกทานลงอนันตาที่กุญญาณอันวิเศษเป็นที่เปิ้งแก่เตเวทและสัพพมูสัตตาก็ยังหู้เข้าสู่ปรินิพพานไปแล้วบัดนี้นาก็มาเถิดสมัยการเวลาอันยักได้จักลาผาสาดแก้วแววยุงผาสาดสูงพิลาอันงามสะอาดวิจิตราไปตามโบราณล้านนาปะเก่าตามแบบเบาแต่โบราณเพื่อจะได้เกี่ยมการพระราชทานเพลิงศพตามแบบเบาเจนครูบาพรหมจักสังวรสืบมาเทิงแก่ครูบาพระมหาขันคำเป็นเก้าเถิงตัดครูบาเจ้าชาววันอินครูบาอาจารย์เจ้าอดีตเจ้าอาวาสซึ่งเป็นมาบัดนี้ถึงเวลาจักลาประสาทงามทีลาโอลาปัดนี้นาพระเดชพระคุณอาจารย์แต่เจ้าคุณพระวชิระภาวนาวิปัสสนาธุระและศรัทธาได้ไปขอว่าจากนายช่างสลาผู้มีฝีมือดีวัดหักกีจะไม่มาแป้งผาสารใหญ่อันพิลาดูงามตาสะอาดโสภาเป็นประสาททรงล้านนาเป็นเบาตามบนหลังสกุลเจ้านี่เรานกใหญ่อักษดีลิงแปลงไว้สำราญอ่านว่าเป็นภาษาหลังเปียงปากกระบาดสีทองคำสุวรรณงามสดใสได้ต่างไว้บนหลังปักสีสกุลีสกุณานกใหญ่อันว่าเป็นนกอยู่ในหิมะปานอันว่าตามโบราณใส่พระภิกขุสังฆะมีหัวเป็นกุญชรรูปจ้างามสะอาดอ่างสืบเดิมมารูปหางนั่นหนาดังสุวรรณหงส์เลื่อมลายลงพิลาปีกหางแซมสอดกาบดูแยงมีก้าเปลงหลายแสนบาทรูปนกหัดหางเป็นมาเป็นประสาททรงล้านนาจตุรมุขพิมานหลังยอดล้านนารวมสมัยล้านนาไทยใหม่เก่าตามแบบเบาสืบเดิมมีกระจังนานี้ใส่ลูกดอกไม้คำได้น้อมนำตกแต่งตามปิ้นแป้งแต่โบราณผ้าม่านขาว
ใส่ผ้ากระดาษงดงามปูไว้ปราสาทใหญ่สีส้มทองดูเรืองรองสะอาดปานลมหากแปลงไว้ย่อฟ้าใหญ่หางโหงเป็นจะลงขาวเหลืองทองสีน้ำเงินเต้ต้องเขียวเหลืองแดงมีก้าแปลงลายแสนบาทเป็นปราสาททรงล้านนาร่วมสมัยปราสาทนกใหญ่หัวสีกลมมันห้าตั้งผู้หอยสองขางงามตาบัดนี้นาจะได้อาราธนาครูบาตั้งเจ้าจักลาภาษาออกวัดพระบาทไปนี่เล่าเพื่อจะได้ส่งสักการบัดนี้จึงกินตามโบราณบางเก่าผู้ข้าเจ้าต่างหลายก็ได้ปากันสนงโคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังมีมัดผู้ผู้ผ่าลาจาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้และลำเตียนกัปปิยพันธ์สังเขตต่างหลายมวลฝูงนี้มาทะปนาตั้งไว้สองนาแห่งพระแก้วเจ้าตั้งสามประการขอพระแก้วเจ้าตั้งสามประการจุมีธรรมเมตตาไหวนาปฏิกะหารับเอายังวัตถุยิ่งสิ่งของดานกัปปิยพันธ์สังเขตและสหปริวารตั้งมวลฝูงนี้ประพฤติแล้วเสียยำกรรมกัมหาธรรมนาบุญกินบุญตานนี่นามีมากหากได้หลังน้ำยาดกระทำทักษินาตาแล้วจะได้ขออุทิศฝากไปหาดวงวิญญาณพระมหาเถระผู้มรณภาพไปสู่ปรโลกไปนามีนามมกรจิวพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระพุทธบาทพิทักษ์หลวงพ่อชวลิตจารุวันโนร้อนวจิตตาดวงวิญญาณหลวงพ่อไปสถิตเสถียรสำราญอยู่ในทิพยพิมานใดอันว่าอยู่ในสวรรค์น้อยใหญ่ตั้งใดก็แต่ขอกุศลอันงามไปแผ่รอดเพื่อได้ไปจุจอดยังดวงวิญญาณเพื่อได้ปัตตาอนุโมทนาเพื่อได้ฉันได้บริโภคเพื่อได้โพนเสียยังตีญาเพื่อได้พระเสียยังติดตุเพื่อได้ถึงสุขในตีคากาลับปัดนี้แม้นว่าดวงวิญญาณอยู่ไกลสุดวิสัยไปบ่รอดขออันเจิญเจ้ายอดมเหสักขาเทวบุตรและเทวดาตนมีอิทธิฤทธิแก่กล้าจุกนำประวัติข่าวสารบุญกินบุญแต่ไปจุกจอดรอดเหิงเติงแก่ดวงวิญญาณไปรอดมายามเจ้าเพื่อได้กลับกลายเป็นดังจังหันคือว่าข้ามเข้าง่ายไปรอดมายามควายเพื่อได้กลับกลายเป็นดังจีวรับแผ่นพันธาไปรอดมายามลาเพื่อเป็นอาสนะที่อยู่และที่นอนไปรอดมายามตอนเพื่อได้เป็นพัตตาหารติบเข้าติบน้ำติบ10ประการเป็นอลังการอันประเสริฐเป็นรัตนมาศวิมานมนเทียนทองเป็นสุวรรณเกิดคำกายฟ้าคือเป็นดังมาอาจารย์ในเป็นปาทายะเขาห่อเป็นเรือนาวาสะเปาคำลำอันหาเสือใส่จิตตาดวงวิญญาณหลวงพ่อเมื่อเกิดในห้องฟ้าเลือสวงสวรรค์มีอมตะนิพพานตันหันต่อหน้าขอเพื่อได้เป็นภาษานกหักงามตาบินขึ้นสู่ฟ้าคามวางโอคาวัดดัดสงสารขึ้นเหิงแก่พระนิพพานนักธรรมเจ้าเป็นที่เลวอย่าได้การได้กล้านั้นจุงจะมีเตี้ยมแต่นิลีตานังเมบริสุทธังสุตินังวัตเมตานังอาสวะขยาวะหังติปานาปัจจโยโหตุโนติจังอุทิสัตตานังนิจจังวัตนิปานังสุขังวัตนิปานังสาลังวัตนิปานังนิปานังปัรมังสุขังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะ
มมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตกัปปิยพันดานิสัพปริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิกัปปิยพันดานิสัพปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายเครื่องกัปปิยพันธ์กับฮักของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับเครื่องกัปปิยพันธ์กับฮักของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ดวงวิญญาณพระพุทธบาทพิทักษ์ผู้มรณภาพไปแล้วตลอดกาลนานเทอญประสงค์เมตตาอนุโมทนาสาธุการแล้วกัปปิยพันธ์สังเฆตในงานพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อตั้งเจ้าคุณพระพุทธบาทพิทักษ์นั้นหลวงพ่อได้สะสมไม้เป็นไม้ซับได้ไม้ที่ทรงกล้าเอาไว้เพื่อจะได้เอาขึ้นกินขึ้นตาโดยตลอดไม้เหล่านี้หลวงพ่อได้เก็บรักษาไว้จนกระทั่งหลวงพ่อรักสังขารไปการนี้ท่านพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณอาจารย์พระวชิรภาวนาว่าจึงได้เอามากองขึ้นเป็นตู้บริจาคและติดตาสัญลักษณ์ในงานพระราชทานเพลิงของหลวงพ่อโดยมีร่มบารมีหลวงพ่อพระครูปัญญาธรรมวัฒน์ครูบาเจ้าอินทร์วัดสันปัญญาหลวงได้บริจาคถวายปัจจัยถึง400,000 กว่าบาทเพื่อนายช่างได้ประกอบขึ้นได้ประดิษฐ์ขึ้นเป็นตู้บริจาคประจำวัดถวายไปทุกวัดติดตาสัญลักษณ์ประจำการพระราชทานเพลิงศพกราบในร่มบารมีท่านพระครูปัญญาธรรมวัฒน์ครูบาเจ้าอินทร์นอกจากนั้นยังมีการถวายย่ามที่ระลึกในการพระราชทานเพลิงการนี้คุณแม่อรุณีสิริพสมบัติรัตนอุบาสิกาแห่งล้านนาแม่อรุณีก็รับเป็นเจ้าภาพย่ามบทในการน้อมนำถวายแก่คณะสงฆ์ดังนั้นการนี้เครื่องสังเฆตจึงดูงดงามด้วยบารมีหลวงพ่อที่ได้สั่งสมเอาไว้ต่อจากนี้ไปจะเกณฑ์กับพระพุทธด้านหน้าโต๊ะหมู่บูชาด้วยความนอบน้อมเข้านิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกในนามเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์เมตตาเกณฑ์กันพระพุทธเบื้องหน้าโต๊ะหมู่เราขอการพัฒนาหลวงพ่อครับหลวงพ่อถือเป็นที่ปรึกษาใหญ่ในการจัดงานได้เมตตาดูแลพิธีการจัดงานทุกประการให้เรียบร้อยกล่าวกราบในร่มบารมีหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดครับต่อไปสังเฆตด้านใน10 รูปจะเชิญผู้มีเกียรติ10 ท่านประเคนก่อนนะครับประกอบด้วยท่านกำนันดิษพงษ์มูลศรีได้น้อมนำถวายชุดที่1นะครับด้านในก่อนเชิญพระกำนันก่อนเลยนะครับ2ได้เชิญสท.ประภาสบรรพสงฆ์ประธานสภาเทศบาลตำบลมะกอกเชิญคุณมงคลยะนินปยาวัจกรประจำวัดพุทธบาทหลักห้าครับพลหลวงนรินทร์อุตสาปันในนามของผู้ใหญ่บ้านบ้านเอาท่านกำนันอุดมคำปัญโยท่านสท.ตำบลมะกอกอดีตผู้กำนันของตำบลเราจากนั้นได้เชิญท่านสท.ประพันธ์เมืองสุวรรณสมาชิกสภาครับ
สทอำนวยอายุยืนนะครับสมาชิกสภาดาบตำรวจชูศักดิ์ราชสกุลนะครับน้อมนำถวายคุณขี้ดินหินคงครับน้อมนำถวาย1 ชุด และเรียนเชิญคุณพ่อตั๊กอินตนะเป็นโยมพี่ชายของหลวงพ่อเดินทางมาจากเบียงปะเป้าจังหวัดเชียงรายอันเป็นอ้ายของหลวงพ่อถวาย1 ชุด เป็นตัวแทนญาติของหลวงพ่อนะครับพรรษาคำหอมอันนี้ด้านในเป็นตัวแทนเกณฑ์แล้ว ต่อไปด้านนอกจะมีผ้าไตรกษัตริย์เพชรคือเกณฑ์ลวดเดอร์สำหรับด้านนอกนะครับ จะประกาศชื่อไปเรื่อยๆคนใดมาก็คือลูกไปเกณฑ์ด้านนอกคณะสงฆ์ไปถึง60 ตัวลูกหลายองค์นะครับออกไปเกณฑ์ด้านหน้าเด้อที่ได้รับเป็นเจ้าภาพไว้วันนี้ ประกอบด้วยคุณปิยธิดาตียพรคุณสุรีไพโรธธีรรัตน์คุณสราวุฒิคุณสุมนพันธ์วัฒน์ท่านท่านอาจารย์ในเชิญคุณราศีพลวิชัยแม่ออนเกษมชัยตะมาครูจินดาสุวินมงคลปัจจนานะครับอาจารย์สมิทธิ์คุณสายอินประสงค์งามคุณนำพลคุณวรรณภาเมธาวชิรวุฒิคุณละอสมประเสริฐคุณดารุณคุณสุรีคงอ่ำและลูกหลานคุณพัชระคุณกนกวันจันทร์อนุกูลบริษัทสยามทีเอ็นเมทัลชีพจำกัดห้างหุ้นส่วนจำกัดธรรมกีฬาฟาร์มลำพูนคุณสุจิตคุณธีรวัฒน์สุวัฒนาคุณศรีวันคุณสมศรีเป็นแสงหมูตัวแทนคณะครูโรงเรียนพรหมจักรสังวรไปเกณฑ์1 ชุดนะครับเป็นตัวแทนคณะครูโรงเรียนพรหมจักรสังวรคุณณรงค์คุณสมใจสายแปลงคุณพวินคุณชยานิตกันทาซับพระสุภัพผ้านาคต่อไปจะเป็นคุณอินแก้ว12 ปนาบางคนนาประเทศจีนครับคุณพินิจคุณลำพอยชมพูพงศ์หอยจกรลำไม้ที่นี้988คุณอนันต์คุณลำพังเตี้ยเรืองคุณฉลองคุณทองวัดเชียงจันทร์และลูกหลานจากเชียงรายครูปริชาติไอสุวรรณครับเป็นคือเจ้ามองมาหลายเป็นพยายามประกาศที่โครงการนะครับเป็นพ่อสวยแม่เกียรติคำสิงแก้วคุณอมรทองคำแสงคุณเชษฐาคุณพิมพาณลำพูนนายแพทย์วัชรพลณลำพูนอาจารย์พงเทพอาจารย์ธนรัตน์มนัสตรงคุณจิตนาโตเจริญพนาผลวัดมะกอกรีสอร์ทอาจารย์มาริมีโฮมาแบนคุณกิสมัยเตจคำคุณเพ็ญจาริพัฒน์วิจิตรคุณสตานินาการเล่นคุณเจษดาหาถีปริวัติดรเจตนาคุณปฏิมังมูลดรพรณิชย์คุณวิทยาวัฒน์คุณประเสริฐคุณสุภัตตายศปันคุณประพัฒน์คุณนภาจันทร์ป่าคุณอภรณ์ดาวดีคุณอนาลิตระกูลคุณวีรศักดิ์คุณวัชรีลิตระกูลคุณสุโมเดียมทองอาจารย์อนันต์อาจารย์วัฒนีหอมพนาคุณสุภาพรเป็นน้อยเนตรงามครูกีฬาพรสุรินทร์คำแม่บัวเงาสำลิดครูศรีนวลคุณนารวัฒน์แก้วสุขคุณวานินทองประเสริฐนกูลคุณนพวรรณางกาคุณเนตรคบสุวรรณคุณสมพงษ์คุณวนาตีวรบุญวิวัฒน์ร้านบ้านแสงอาทิตย์คุณวัฒนาโหสุวรรณเป็นจริงนอกนะครับอาจารย์บุรวัฒน์สุวรรณดินคุณศรีวิกาเมฆพวัชชัยกุลคุณอังคณาชลิงศักดิ์สงการคุณนิพันธ์กันพดินคุณจันทรัตน์เลิศชัยพัฒน์แม่อำนวยตุกกีคุณดวงกมลสุพลกทรัพย์คุณทัชชัยคุณพัชรพลเดชธรรมรงค์คุณนิสากรพักรู้การคุณจังหวัดคุณนิกรอินปันคุณบุญช่วยคุณพิสมัยอุตตะคุณศิริวัฒน์อังกสิทธิ์คุณกิรากรคุณพักพรชัยมงคลคุณชุมพลคุณทองพันธ์หาพันธ์แม่บัวไหลชัยองการคุณพิษณุคุณมณิษฐาคุณอาทิตยาพันหาคณาจารย์คณะพระวิปัสสนามัจจรลำพูนคุณนายคุณอุษาเตจาคุณยงรุ่งใจมาคุณสศิธาบุญยงคุณจันทร์รัตน์เลิศชัยพัฒน์อาจารย์สุรเชษฐ์คำสุวรรณคุณเสกจันทร์คุณพรอาจารย์ธีรพลคำไม้อาจารย์พาพุทธนาถเสกคุณคุณมาวันสังนามุกคุณกลับพลเย็นแพ้คุณปัญญาตั้งหากเกษตรคุณอมรินทร์อัมมนาธรรมคุณนักการคุณธรรมคุณพัฒนไอสุวรรณคุณลงประกาแก้วจันทร์อาจารย์น้องพรคุณอรุณีอินทรมคุณมณพรบุญประคองคุณบรรลุสุริยะครูจักรยาลักษณ์เตชาวงศ์คุณสง่าพงศ์ปัญญาแก้วคุณอันทองสุไลคุณบุญทองกองแสงคุณทะเนศสวนคุณธรรมแก้ว
คุณสมทรงคุณสิริวัฒน์วันตาคุณธีรศักดิ์คุณสุภดาวันนาคุณภูมิรัตนนท์พงษ์ธนาพุทธิกรปอดมองอ่อนแม่วนิดาศรีภูไรพันธ์คุณสุวัฒนาประคุณหาสิทธิ์คุณสุรศักดิ์คำสงคุณสุรชาติคำสงคุณบุญสงคุณนงนุชมณีขัดคุณบุไรวันสุทธิพงศ์คุณวิไลวันพิชัยพงศ์คุณนิตินุชหาบอลสุนทรีพงศ์คุณทินยาวีหาบอลสุนทรีพงศ์คุณสายอยู่ไฟตระกูลคุณวรรณภานันทชัยคุณการจนาโอคูโอคุณสุภัพน้อยวันนาคุณพุทธคุณมายุรีศรีธรรมพิทักษ์คุณพิทวัฒน์สุศิษาคุณบุญช่วยมะกอกคำคุณฟองจันกาปัญญาคุณวรหาบุญหาเปิ้ลคุณวรวนันท์บุญหาเปิ้ลคุณสุนีเท้ารองคุณธีรวัฒน์คุณพรทิพย์สุภการนายแพทย์โอสถีสุภกาคุณเถลิงศรีมะกอกน้อยคุณศรีพันธ์เชื้อยวนไปถวายตั้งนอกติงผ้าไตรกับสังเกตนะครับตั้งนอกเกณฑ์ตึงสังเกตเกณฑ์ตึงผ้าไตรตั้งใน10 ท่านเกณฑ์สังเกต10 ชุดเรียบร้อยกระเดียวจะต้อนผ้าไตร10 ไตรต้อนผ้าแล้วพระสงฆ์พิจารณาผ้าไตรบางสุกุลแล้วพระสงฆ์จะอนุโมทนาลวดเลยนะครับตั้งนอกเอาเกณฑ์ตึงผ้าเลยเด้อกระเดียวถ้าจับผ้าลวดพิจารณาลวดตึงตั้งในเลยนะครับเกณฑ์ตึงผ้าเกณฑ์ตึงสังเกตตั้งนอกเลยครับผม60 กว่ารูปเกณฑ์ตึงปีกซ้ายปีกขวาของหน้าอาคารพรหมยักษ์สังวรเลยนะครับที่หน้าอาคารเลยตอน5ครับผมเจ้าหน้าที่เตรียมผ้าไตร10 ไตรลำดับที่1นิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนวัดพระธาตุโปรดเมตตาทอดไตรที่1ครับไตรที่2นิมนต์ท่านพระครูสัทธาพิมลเจ้าคณะอำเภอป่าซางวัดมะกอกขอเมตตาต่อไตรที่2ครับลำดับ3นิมนต์หลวงพ่อพระครูวิมลธรรมจารีรองเจ้าคณะอำเภอป่าซางวัดสปูหลวงนิมนต์หลวงพ่อครับลำดับที่4ท่านพระครูพิราชธรรมวินิจรองเจ้าคณะอำเภอป่าซางวัดป่าเหียงนิมนต์ครับท่านพระครูวิจิตรธรรมสารพงษ์เจ้าคณะอำเภอวังชิ้นวัดสำริดที่ปูนเมืองแป้ครับผมพระครูสิริวชิโรภาสรองเจ้าคณะอำเภอเมืองลำพูนหลวงพ่อวัดป่าม่วงสันป่าฝ้ายครับท่านพระครูโสพลปริยัติเลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระศรีวรมหาวิหารครับพระครูสุนทรอันตสิทธิ์เจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดธรรมยุทธวัดพระธาตุวิสุทธิยาดอยสะเก็ดเชียงใหม่ครับพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณอาจารย์พระวชิรภาวนาวิปัสสนาธุระเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทตากผ้าพระรามหลวงในนามเจ้าภาพครับและพระพุทธสาธรธรรมพิเนศผู้ช่วยเจ้าวัดพระรามหลวงวัดพระพุทธบาทตากผ้าครับขอนิมนต์ครับผมได้อยู่เจ้าตอนนี้ครบ10 ไตรนิมนต์คณะสงฆ์ด้านใน10 รูปคณะสงฆ์ด้านนอก60 กว่ารูปพิจารณาผ้าไตรบางสุกุลเป็นลำดับต่อไปขอนิมนต์พระสังฆเจ้าทุกรูปณบัดนี้ครับผมนิมนต์อนุโมทนาครับสังฆังเทวังเทวาอิโตอิน
สุตังอนาปะคันติวิวัชชันตุสัพพะโลกโควินาศตุมาเตภวะวันตารายโยสุขีกายุโกภวะอภิวัตนาสิริสานิจังวุฒาปัญญาอิโนจันตารโรธรรมวัฏันติทุกวันโตสุขังวะลัง สาธุเจริญจิตตภาวนาทำสมาธิให้พอสมควรแก่เวลานะครับ ก็สมควรแก่เวลานิมนต์คณะสงฆ์ลูกๆฉลองย่าใหม่ด้วยนะครับแผ่เมตตานะครับเพื่อนอิตังตานากัมมังนิปปานาปัจจยโยโหโนนิจังอิตังศีลากัมมังนิปปานาจยโยโหตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิปปานาจยโยโหตุโนนิจังยังกินจิกุสลังกัมมังกันปังสัพเพหิกาตังปุญญโนอนุโมตุสุนันโตพนโตเยเตวะอัสสมิหาเนติตาติขายุกาสัพพาหุตุสัพเพสัตตาสุอัตตานังปาริหารันตุมาตาปิตาโลสุขิตาหุตุทุกขามุจจันตุสัพเพยาตกาสุตาหุตุทุกขาปะมุจจันตุสัพเพอะยาตกาสุตาหุตุทุกขาปะมุจจันตุสัพเพปิสาจะสัพเพขาสัพเพเปตาจะสุขิตาหุตุทุกขาปะมุจนักขัตตาสุขิตาหุตุทุกขาปะมุจจันตุสัพเพเทวาสุตาหุตุทุกขาปะมุจจันตุสัพเพอาจาริโยปัจฉายาสุตาหุตุทุกขาปะมุจจันตุสัพพะสัมปันโยสัมปิชันตุโอสรีระสังขารท่านเจ้าคุณพระพุทธบาทที่ทับจะอยู่ยังวัดวันสุดท้ายวันนี้จะได้ออกวัดลาศาสนาไปแล้ว เราจะลาลอยพระบาทเจ้าพระพุทธบาทต่างห้าพระพุทธรูปเจ้าเสียงเสียงทุกแห่งทุกที่เราพอจะลาวัดแล้วเน้อวัดตาหลวงพระบาทเจ้าพระบดพระบาทเจดีย์ไม้สลีพร้อมกันเน้อวันตามิพุทธังสัพพะเมวะโตสังฆัมมาเมพันเตวันตามิธัมมังสัพพะเมวะโตสังฆัมมาเมพันเตวันตามิสังฆังสัพพะเมวะโตสังฆัมมาเมพันเตวันตามิการุปัชฌายาจาริเยคัมมาธรรมเมพันเตวันตามิกัมมัฏฐานังสัพพะเมวะสังฆมาธรรมเมพันเตวันตามิอาราเมปัฏฐสีมังสัพพะเมวะสังฆมาธรรมเมพันเตวันตามิเจติยังสัพพะทาเนสุทิฏฐิตาสลีราธาตุโยมหาโพธิลังพุทธารูปังสัตตานาคโลเกเทวะโลเกบรมะโลเกจัมพูลังกาติเปสลีราธาตุโยเกสาธาตุโยอระหันตาธาตุโยเจติยังกันหาติจตุราสีติสาหัสเสธรรมขันเฮสเปปาตะเจติยังจะอะหังวันตามิสัพพะโสสังขารพระเจ้าคุณ
ก่อนที่จะจักหน้าคำเดียวท่านพระครูปลัดชัยนรินทร์จะนำสู่มา ตอนนี้ขอสู่มาหลวงพ่อพระครูวิบูลย์ธรรมจารีครูบาวัดสปุงหลวงครูบาจางครูบาเจ้าวัดศรีพรหมมาจังหวัดลำปางมีพรรษาอยู่การพร้อมกันก่อนนะครับวัดแต่มีพันเตสะปังอาปะราทังขันมาธรรมเมเตมายากะตัมปุญญังสามินาอนุโมตปังสามินากะตัมปุญญังไมหังตากะปังสาธุสาธุอนุโมตามิสาธุก็เดี๋ยวทุกอย่างจะต้องตั้งขบวนเพื่อเสร็จหมดขบวนพร้อมจึงจะนิมนต์พระครูปลัดชัยนรินทร์กล่าวสู่มาจบเคลื่อนเลยนะครับตามธรรมเนียมตอนนี้ทุกหน้าที่ทุกคนที่จะประจำการหน้าที่ตอนนี้ขอให้ไปประจำการหน้าที่ของเราอยู่ตามจุดต่างๆพร้อมหมดทุกอย่างจึงจะกระลงแล้วเราจะเคลื่อนนะครับตามธรรมเนียมกองหลักการเองทุกอย่างเตรียมพร้อมเลยนะครับขบวนหามพเดียวมีล้อมีถังตัวจะได้มากันไปควบคุมดังนั้นเตรียมพร้อมคณะสภาไปรออยู่ข้างนอกทุกหน้าที่ทุกส่วนประจำการรอเลยนะครับมีธรรมเนียมปฏิบัติอยู่นี่ต้องออกไปข้างนอกโอ้สุดยอดทีมงานนี่เลยโอ้ทีมงานครูบาเก่งร่องช้างพญาวังสุดยอดเต็มจอนี่ โยธินนะครับคนนี้นะครับฟิตได้ยาวอ่ะยาวฟิตได้คนดู ใช่นี่แกพี่ซึมกับพี่ซึมมันมีภาพเข้าได้อ่ะมันได้2 ภาพแล้วซื้อปีพรีเมียม มีในนี้ก็มี เฮ้ยนี่มันแอปมันแท็กหลายคนได้จะมือกับอันกันปกติโซก็มีเครื่องนี้เครื่องโคนไรอ่ะแล้วเครื่องนี้ดูแชร์เครื่องนี้แล้วก็แท็กเครื่องนี้อย่างนี้เอาแท็กโจมขาดมีรวดเดียวผมเดินกลับเรื่องนี้เอาเครื่องนั้นถ่ายเอาเครื่องนี้ถ่ายกึดเนี่ยเหมือนกันนะตรงนั้นคือไหลนะพอแล้วเนี่ยเอาดูว่ามันแท็กได้แต่ถ้าเส้นสตางค์มันพรีเมียมมันแท็กได้แชร์ได้นะถ้าฟรีนี่ทุกครั้งเครื่องแชร์เอาโหลด1 2 3กันเดียวกันเนอร์ตอนนี้จะเตรียมความพร้อมทุกด้านสำหรับการจัดกระบวนก็เตรียมพร้อมไว้ก่อนนั่งกลางแดดดีกว่าเรานั่งกลางแดดดีกว่ากันเดียวให้อาจารย์เนาะเดี๋ยวเราจะพูดอะไรเดี๋ยวเราจะพูดอะไรเอาละสภาสาธุชนทุกคนทุกท่านตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมในส่วนตัวเลิศพ
รที่จะเดินร่วมกันในการนำสรีระร่างการเดินสรีระร่างของหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระพุทธบาทพิทักษ์เตรียมพร้อมเรื่องหมวกเรื่องจ๊อกส่วนตัวให้เรียบร้อยเนาะเมื่อถึงเวลาแล้วก็จะได้เข้าขบวนเลยสำหรับพระภิกษุสามเณรก็รวมตัวกันเป็นจุดๆเพื่อที่จะเข้าสู่จุดที่จะพึงอยู่ร่วมกันโดยจะมีพระคุณเจ้านำและก็ตามด้วยสามเณรและก็สภาประชาชนเครื่องอัฐบริการบริวารนั้นก็คงจะได้ตามที่ทางท่านอาจารย์พระครูประหลัดติลภพได้ตั้งนะซึ่งก็คงมีรูปแบบเรียบร้อยแล้วการเดียวก็คงจะเข้าสู่กระบวนการตามลำดับต่อไปเอาส่วนผ่อนก็หน่อยเกือบลง4 ทุ่ม4 รูปนิมนต์หลวงพ่อตั้งพระครูศรัทธาพี่โมเก่งนะครับนิมนต์พระครูวิมลธรรมจรีอย่างเก่งนึ่งหลวงพ่อพระครูพิราชธรรมวินิจอย่างเก่งนึ่งพระครูสิริวชิโรภาสเก่งนึ่งนะครับ4 รูปของนิมนต์หอมก่อนครับผมหลวงพ่อสปูหลวงหลวงพ่อหลวงพ่อประม่วงหลวงพ่อประเหียงครับนิมนต์ครับผม4 รูปครับ4 รูปนิมนต์ครับผม4 รูปของก่อนขอขึ้นแล้วก็สิมาเขากองลงเพลงก็ไม่รู้ก็ได้มาขึ้นเสียงเพราะกันมาก็แก้เครื่องเพลงโอ้สลามีคณะสาธุสลาลงเพลงก็เด้อสาธุสาธุสลายโยกบอกเหนือสลายยอโยกเชิญมาเอาให้คำนะครับเด้อมาปรึกษาพิธีกรจับนะครับโอ้วันนี้หันสลามาให้สลายโยกลงเพลงละ4 รูปเจ้าหน้าที่ตามเตียนศัตรูเอาขันตั้งเกณฑ์หลวงพ่อวัดมะกอกขอหลวงพ่อขึ้นขันตั้งก็ได้หลวงพ่อจะขึ้นขันตั้งวันนี้เจ้าสลาวังเป้มาหนึ่งมาจุดสลายอโยกพุทธสกรวันนี้นะครับสถาประนมมือหลวงพ่อจะถอนครูบาวัดมะกอกครูบาวัดประเหียงวัดสปูหลวงครูบาวัดประม่วงได้สู่ถอน4 เจงภาษาแล้วก็เดินกรรมการพระจายเอาสตวง4 อันนี้ไปตั้งติเมนลุ่มผู้เดิมเอาไปตั้ง4 เจงเมนข้างล่างนะครับตอนนี้คือหลวงพ่อถอนก่อนตามโบราณบ้านเมืองเจ้าหน้าที่สัพพพลเจ้าหน้าที่สัพพพลการกั้นถวายครูบา4 รูปและก็เจ้าหน้าที่สัพพพลที่จะการโดยภาษาที่ต้องมีเห็นตามโบราณบ้านเมืองขบวนจักรหน้าปราสาทเขานี้เป็น1เช่นหลวงปู่ครูบาเจ้าพรหมจักรสังวรเพื่อจักลากภาษานกไปหาภาษาหลังหลวงเช่นหูครูบาเจ้าพระครูเวรุวันพิทักษ์ครูบาพระมหาเขื่อนคำมาถึงครูบาพระมหาชวลิตตัญจคุณพระพุทธบาทพิทักษ์ก็ใจจารีตฮีดธรรมเนียมอย่างเดียวกันดังนั้นตอนนี้คณะสงฆ์4 รูปขอพ่อใจสัก2-3 คนเนอะพระครูบาอาจารย์ถอนแล้วเอาสตวงไปใส่ไว้ที่ภาษาลูกผู้เลยมาตั้งไว้เจงภาษาทั้งลูกนะครับหลวงพ่อถอนแล้วก็เดียวกรรมการพ่อใจเอาไปยกตวงไปยกสตวงไปไว้ที่ภาษาทั้งลูกเอาสตวงไปตั้งที่4 เจงทั้งลูกภาษาหลังใหญ่เลยเนอะกรรมการผู้ชายจัดการยกไปเลยพ่อใจเขาไม่ไหนหมดพ่อยกก็เดี๋ยวครูขอยกไปเลยเนนก็ได้สามเณรก็ได้พ่อใจก็ได้ยกสตวงไปไว้ที่4 เจงตะลุ่มเลยนะครับไปไว้ที่ปราสาทตะลุ่มผู้เลยเอาไว้เจงปราสาทหลวงพ่อพักองค์นะครับนะครับ
สะทวงไว้ประสาทน้อยลูกตรงไหนประสาทหลวงก็เดี๋ยวเกียมกางกั้นไปโดยภาษาวันนี้ศรัทธาบินหน้ามาตามภาษานกฮัตเพเนอร์ศรัทธาที่อยู่ตั้งหน้าอยู่ตั้งข้างอยู่ตั้งบินหน้ามาตามภาษานกฮัตเพเนอร์ศรัทธาที่สุกหมวกฮืดถอดหมวกออกก่อนเนอร์ที่สวมหมวกกรุณาถอดหมวกออกก่อนที่ยืนอยู่ก็นั่งลงเนอร์บัดนี้ทูบเทียนดอกไม้น้ำขมิ้นส้มปล่อยแสดงคารวะต่อจิตตดอกวิญญาณตั้งเจ้าคุณพระพุทธบาทพิทักษ์ตั้งเจ้าครูบาหาชาวนิตหากคณะสงฆ์และศรัทธาได้ประมาทตะล่วงเกินสรีระสังขารธรรมหลวงพ่อครั้งเมื่อหลวงพ่อยังดำรงธาตุขันธ์อยู่มาใส่บาตรวันพระวันศีลได้ปากล้ำกำเหลือหลวงพ่อคณะสงฆ์อันเป็นลูกศิษย์ได้ล่วงเกินด้วยกายวาจาใจได้ตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดีขอจิตตดวงวิญญาณหลวงพ่อหายโหดอนุญาตโทษคือเป็นอโหสิกรรมอีกประการหนึ่งขอหลวงพ่อได้โปร่งวัดโปร่งแวโปร่งกุฏิวิหารศาลาต้นไม้ต้นตอกที่หลวงพ่อเคยปลูกไว้ส้มซุกลูกไม้ขอให้โปร่งแก่พระเดชถ้าเจ้าคุณอาจารย์พระวชิระภาวนาอันเป็นลูกศิษย์ขอหลวงพ่อจะได้ห่วงข้องอะไรอันใดบัดนี้นิมนต์พระครูปรัชชัยนรินทร์ชยวัฒนเมธีวัดดงฤาษีบ้านโฮงได้กล่าวสุมาต่อไปนะครับเนื่องต่อจากนี้ไปจะจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยนิมนต์ท่านเจ้าคุณพระวชิระภาวนาวิปัสสนาธุระเมตตาตามเทียนเครื่องทองน้อยแล้วพระครูปรัชชัยนรินทร์ชยวัฒนเมธีจะได้กล่าวสุมาขอดวงวิญญาณหลวงพ่อเคลื่อนคลายย้ายออกจากวัดวาอารามตั้งอยู่บนปราสาทงามพญานพหัสดีลิงขอหลวงพ่ออย่าห่วงวัดห่วงวาคือโป่งวัดโป่งวาลาพระพุทธบาทเจ้าลายังพระบาทตักผ้าลาสถานน้อยใหญ่ยิ่งใจลาส้มซุกลูกไม้ที่หลวงพ่อเคยปลูกเคยฝังไว้เอาไปเอาจิตตดวงวิญญาณขึ้นสู่สวรรค์จากฟ้านิมนต์ครูบาวัดดงฤาษีนักการบัดนี้ครับ สงสาร
เสียงสิทธิ์และศรัทธาวอนโศกวิมุเสียงญาติกาหิวทเวทวางโศกาอาหังวันตามิศิลัสสะขมัคคะเมพันเตสะองค์กาสะพันเตข้าแต่สลิลานังและจิตตะดวงวิญญาณของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพุทธบาทพิทักษ์ชวลิตยาลุวันโนตันเจ้าบัดนี้โอกาสพิเศษมาถึงด้วยคำหนึ่งบอกเลวเพราะว่าพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณได้กล้ากัดแกล้วใจจากอาวาสสันหารพระพุทธบาทตากพาหาได้กุญใจตาต่างไปตามความจริงแห่งโลกเป็นที่เศร้าโศกเสมอปฏิน้องเกิดปากจาเด่นดงนั้นเป็นเด่นโคตรโป่งเตะควางยังสนิลานางกายยังกันว่าบอกฟังก่อนจะพักจีไม่ตกต่ำไตปัทวีเล่นแน่มานี่แน่สมณะสัทธาและมุลาสัทธาสิสัญญานุสิจังพออาราธนายังจิตตะดวงวิญญาณและสติลารังสังขารธรรมแห่งพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพุทธบาทพิทักษ์ชวลิตจารุวันโนท่านเจ้าของท่านเจ้าอย่าได้มีใจห่วงแหนลายอาวาสนายสันทานว่าพระพุทธบาทตากหาหารตินินากับตังกุนติและสารบาทและวิหารโรยพระพุทธบาทตากหาตั้งลูกศิษย์ขยุแล้วพันน้อยตั้งเลนลานน้อยหอยบุญอะไรตั้งสหายวงใหญ่จำราคณะสัทธาผู้ปานหายังวัดวาศาสนาตั้งยาติกาปีน้องขออย่าได้มีใจไฟหอยตามประดาของปลูกลูกไม้ขอสืบสานไว้คือตั้งเจ้าคุณพระวชิรภาวนาได้สืบต่อเยาวไปตั้งจังการพระศาสนาทุกอย่างบุญอยู่ตั้งหลังจับย่อยกันเนกันแสงหือเป็นสืบสานเยาวไปหือสูงตั้งกรรมกรรมหาธนาแห่งพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณเจ้าก่อนจะไต่ตั้งใจเล่นแน่จะไต่ช่วยกันเอาใจใส่เพราะว่าการเป็นตายนั้นใส เป็นตามกฎอนิจจัง
เป็นธรรมจักรบ่มีผู้ใดสามารถดีกเว้นได้บ่นี้แน่คณะศีลและคณะศรัทธาต่างหลายจุตนจุ่มโหจุคนจึงได้ปากันตกแต่งน้อมนำแม่ยังภูมิปาบูพาละแจดวงดอกไม้มาตกแต่งไว้เนื้อขันธรรมเลน้อมนิ้วเนตรจักพอสมแม่ยังสติละลางและจิตตะดวงวิญญาณของพระเดชพระคุณพระพุทธบาทพิทักษ์เจ้าวริจารุวันโนดันเจ้ายักษ์ขอระหันนายังสลิละลางสังขละธรรมแห่งดันเจ้าได้จะเดินจรขึ้นสู่ภาษาแก้วหิมันคามหลังเอกอ้างเพื่อที่จะได้เลิกซากทรงสักการหากมีสิ่งใดที่ข้ามหากเจ้าตั้งหลายกล้าทำไปบ่ทรงเบิ่งบวงลวงล้ำหากมีโดยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมมันบ่งามมนเศร้าเข้าในสีประมาทจึงขอขมาลาโลดโอโตเสียยังคือหายเป็นนาทีวิปังโกอโหสิกรรมอย่าได้เป็นบาปเป็นกรรมอย่าได้เป็นนิวรณธรรมอ่อนบ่ดีบางงามขีดคอนขอพระนาบุญที่ใดการตามมานอนจุงโดนบันดาลนำเอาจิตตะดวงวิญญาณแห่งพระเดชพระคุณตั้งเจ้าเหินเหินฟังยังแต่ไกลเวียนเกลียวอันมีอมตะมหานิลปานนั้นจุงจะมีเตียงแต่ดีลิแต่ตื่นเจิญสรีละลังจิตตะดวงวิญญาณของพระเดชพระคุณพระพุทธบาทพิทักษ์ตนยาไต่เต้าสู่สวรรค์วิมานโมเป็นเทวบุตรตนเองเสกสร้างสวยภูหมดห่วงกังวลพระเดชพระคุณตั้งใจ สานุสิทธิสัทธาหนุ่มเท้าจักเตืองตางโจทุกโศกไม่หือได้มาลายทายทอสวยสุขาวุนอมรเมฆฟ้าสานุสิทธิสัทธาตุข้าขอขมาเหมือนได้ประมาณ
ผิดผูกแบบเบาขอดวงวิญญาณตั้งเจ้าคุณโอดโอดโหคุณแน่พอนิมนต์เครื่องขายย้ายไปสู่ภาษาแก้วหนองงามตาที่ลูกศิษย์และสถาปกันแต่งสร้างต่างนึกเป็นยามเล่นกว้างสู่นี้ละบาแม่นปาลมีไปแก่กาได้ไหวหน้ามาเกิดยังโลกสงสารขอนิมนต์ดวงวิญญาณมาเกิดป่าสร้างให้ปุ่นใจแห่งทองมาเป็นเจ้าปีและนายน้องทรงเสพปาลมีธรรม ขอเจ้าคุณได้โปรดจดจำศิษย์สัญญานุศิษย์จะปฏิบัติตามกรรมตามใจจับอยู่กรรมศาสนา ขอพระเดชพระคุณจงมาโมตนาผลบุญใส่สีเพื่อได้อยู่สุขสบายดีพ้นเวทีเอาไว้เพื่อตั้งเจ้าได้นั่งใกล้อริยเมตไตรโนคาเพื่อได้สวยสุขตามปาลมีธรรม ตามปุญที่เคยป้องเปียงแม้หลายสิบปีดังงามเพื่อได้เสวยสุขนั้นคือพระนิพพานเติน วันตามิพันเตสัพพังอาปาราทังธัมมานัมเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินานุโมทิตาพังสามินากาตังปุญญังไมหังอาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิวันตามิพันเตสัพพังอปาราทังธัมมานัมเมพันเตมยาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาพังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตะปังสาธุสาธุอนุโมทามิวันตามิพันเต
ระภาวนา แล้วขันเขาตอกดอกไม้น้ำขมิ้นส้มปล่อย เข้าเกณฑ์ที่ภาษานกฮักสดีลิงแล้วจะได้นำน้ำขมิ้นส้มปล่อยประพรมที่ยังภาษานั้นแล้วเพื่อจะขอขมาคารวะและอาราธนาสังฆธรรมหลวงพ่อเพื่อจะได้เคลื่อนคล้ายออกจากวัดวาศาสนาต่อไปครับ สัพพังอาภาราหังธัมมังธรรมเมพันเตมัญญากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากตังปุญญังไมหังตาตะปังสาธุสาธุอนุโมทามิ วันนี้พระครูปรัชชัยนารินทร์ชัยวัฒนเมธี วัดดงฤาษีบ้านโฮงได้กล่าวขอขมา วันนี้ช่างเอกผู้มีฝีมือสลายศกรห่มเหนือ ได้สร้างพิมานบุษบก บนหลังนกราบปักษา หัสดีลิงทิชาเนาอยู่ป่าหิมพานต์ร้องด้วยแม่สะดึงชุดลาดขึ้นโดยจ้างสามเจาะเมฆเวียงประการลาดศพสู่ต้มนอกเวียงสองราชบุตราตรัสสั่งเสนา หาช่างสลาฝีมือเยี่ยมดี มาสร้างปราสาทตั้งบนปักสีหัดสดิลิงลุจีหิมพานต์พิชานกมีกายเป็นหงส์ขยับปีกยังยงขนลายเป็นจรงแวววับรุจิลา เสียงเป็นกุมชรหันซ้ายหันขวาโบกหูกระพริบตามองได้ทีอ้าวนกฮับจะบินนั่นนะครับเด้อแบ่งคนบนหลังสักสิ้นเวลาลิงจะได้นองตั้งหลังตั้งหน้านี่พระน้อยที่ว่างเข้าไปในคอนกกูเด้อเข้าไปในคอนกในคอคนเขาจะได้ช่วยกันจับกันล่าพระยายเตรียมพร้อมเด้อตอนนี้ศรัทธาทั้งหลายผู้เชื่อมันจะกว้างกว่านะลิ่งไหมโอ้เป็นไงกับคอไว้กับคอทุกคนนะโอ้เตรียมพร้อมเลยกองด้วยหลังกันกองหลวงพ่อเขาเตรียมพร้อมเลยก็เรียกพอใส่ไฟนกหักที่ไหนสลานกหักหันซ้ายนกหักหันขวานกหักลืมแล้วจะได้บินออกจากวัดพระบาทแล้วสลาลูกทศกรมีฝีมือทั้งสลาคุณาค่าความคิดงานโอ้สถามหาชนพุทธภาษาพงน้องภาษาเราบ้านทุกภาษาอุ่นรุ่งเรืองคนเมืองอุ่นเรืองภาษามหาชนคนทั้งหลายก็ได้จับหน้าภาษาบางนี้ยิ่งคุณาเข้ามาเป็นประโยชน์คุณาเข้ามาสมบูรณ์นะบอกเป็นพ่อกำเลย อ
ไปตั้งขบวนรอก่อน ไปเลย20ค่อยๆไปเลย20เป๊ปไปกับน้องนะไปกับน้องนะเที่ยวเลยนะ
แล้วใต้น้ำซิ่งทำกันนะเธอไปโลบอก นั่นน่ะ มันต้องมีธงไงเนี่ย กระทงนักเรียนตื่นท้องไปหูเรื่อง เอ้ย ข้างหน้ามันต้องยกธงแดงยุดอ่ะ ต้องแดงที่คุมอ่ะต้องมีบอล ตั้งแล้ว แม่นแล้ว ตั้งคนที่มีวอลก็อยู่ทั้งวันก็ตั้งเลยตำรวจไม่ได้รถน้ำก็เลยให้รถน้ำยศใส่ยูแล้ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลยกธงเขียวธงเขียวธงเขียวยกขึ้นธงเขียวเป็นสะพานแพ้ออกไปได้ธงเขียวเป็นสะพานแพ้ออกไปได้ตลาดมองก็ตลาดมองไว้ติดตาลงตลาดมองไว้ตลาดมองไว้วันนี้ธงเขียวโบกสะพานเขาไปจับว่าโบราณบ้านเมืองสถานการณ์ท่านเจ้าคุณพระพุทธอภิธรรมในการนี้นะครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆลาดต่อไปลาดต่อไประวังเนื้อค่อยๆวันนี้มหาชนคนตะปูคนประสาทพี่น้องเมืองยองในรุ่งการประสาทได้ฟังหลังจากนาคประสาทพญาโลกมัสดีขอให้ได้บุญพระพุทธบาทท่านนะเลยก้อยนะเลยโทษยกหกเขียวหกเขียวยกแต่ว่าไปเรื่อยๆถ้ามันมีปัญหาจะยกหกเองยกหกเองตอนนี้ยกหกเขียวเลยหกเขียวโดนสะบัดหกเขียวโดนสะบัดไว้หกเขียวโดนไปโดนมาโดนสะบัดเลยเส้นการเราต้องจัดเส้นการอย่างเดียวเป็นการจัดของภาคเองปล่อยยอมไว้เดินไปเดินไปเดินไปเรื่อยๆเขียวโดนไว้เขียวโดนไว้
โบกหุบเสียวอย่างเดียวโบกหุบเสียวอย่างเดียวโบกองค์นี้มันหวานโบกหวานค่อยๆเร็วค่อยๆเร็วค่อยๆรอลงไปค่อยๆค่อยๆหนึ่งสองไปหนึ่งสองไปไปค่อยๆค่อยๆก้มหลอกก้มหลอกก้มหลอกก้มลงไปก้มลงไปก้มลงไปค่อยโอ้โหคนมันเอาก็ตายักษ์ละตาเกี่ยวมาทำแล้วพวกนักแสดงค่อยดื้อหาสายลอยสาราค่อยเที่ยวไปเลยเที่ยวไปเลยเที่ยวไปเลยรถไปโอ้โหขอบ้านเราก็นอกตัวเลยเนาะคุณหมายตัวเลยเนาะมีลูกค้าก็ไม่เห็นเดินไปเรียกจับว่าว่าภาษาหน้าที่ทำเพลงเพื่อเพื่อที่งานล็อกเดียวลูกทีใส่ล้อเลือดจักรละไปเดี๋ยวนี้ทุกเพลงเห็นประชาชนผู้มีไข้ยักษ์สดปลาทำไมสู่ปัญหาที่รอบเดียวทุกโดนใส่ภาษางานที่ยากของเรียนยังคงมีไว้ต้นเสียหาว่าทุกเป็นโบราณไปหิมนิ่มเลยกะเป็นลัดหน้ากะไปตัวหิมนิ่มเลยกะเป็นน้อยให้ไลฟ์อยู่นะไปกดตรงหน้านะครับเช่นจักรหนักข้อเรื่องของเด็กน้ำนองเช่นหลวงปู่ครูบาเจ้าโมมาจักสกรมหาชนคุณทั้งหลายได้จักรละภาษานกฮัดบัดนี้บ้านเฮาเมืองเฮาศรัทธาเจ้าพุทธศรัทธามหาชนคนประแสงพี่น้องเจ้ายองพี่น้องเมืองเฮาได้มาจักไปเรื่อยๆจักไปเรื่อยๆภาษานักคนเป็นคนประทับใจคนไหนไม่รู้จะรู้เรื่องของวัดมากเลยระวังโจรปุนระวังโจรปุนเดี๋ยวจำเป็นต้องวิ่งเป็นจุดนะครับ ระยะทางไกลน้อย
หรอก เอองาม หันข้างข้างจะดีระยะทางประมาณ3 กิโลนะครับโลกมีขาดประตูโลกมีขาด มาตัวก้นบนมารถกบมา
นักวิ่งพิธีกรแซงได้วะไหนโยฮะตะกี้แต่ไปเนี่ยนะจะไปทางไหนค่อยๆแซงบ้างกันมาสูงว่ารถนี่มันตัวใหญ่เจ้าของโลนี่ขึ้นมาได้เดี๋ยวสูงแล้ว รถต่ำเหมารถสูงเนี่ยไหลตะโกนไม่มีโอกาสแซงไปแซงแซงค่อยๆนะครับค่อยๆนะครับนอนนู่แสงนอนนู่ขบวนยาวมากนะครับยาวมากแสงศรัทธาไปเรื่อยๆนะครับ
ไปหน่อย น้ำนี่ก็สถานรอเนี่ยทักทายกับสาวเนี่ยเลยถ่ายกับสาวเนี่ยถ่ายเสร็จมาแจกน้ำนี่ครับแจกน้ำนอนน้ำเลี้ยงเกี่ยวพร้อมเลยครับของผมเนี่ยก็ที่เราถ่ายละครเนี่ยถ่ายละครโมเดลอะได้สดเนี่ยสูงไปหน่อยรถดิสูงไปหน่อย
รีบปล่อยแล้วครับเดินทางหลังจากต้นนี้นะครับรีบปล่อยแล้ว
เดี๋ยวก่อนกะเดี๋ยวล้อนี่ป้นก่อนกะนั่นจอดข้างหน้ามา ตัวเตี้ยวบอกไว้แล้วตัวให้มานี่ค่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ยังไงนี่เตะได้ยังไงตัวน้องพอเนาะยาวยเลยเนาะได้ก่อนได้ฮะได้
ดี ออ ตึ ก ก ได้ เขา วัด ว่า มาคุณเหลียวได้เร็วกว่าพวกนายโยมมันไปเนี่ยมดไปนะเร็วเขาไปได้วัดองค์การที่จอดอยู่พอดีเฮ้ยได้กันลุงน้อยเดี๋ยวก่อนไปได้ก่อน ต้องเร็วเกินกัน เดี๋ยวลุงน้อยมันตามมันแขกลุงน้อยเดี๋ยวก่อนไอ้กำไม่ลุงน้อยเดี๋ยวตั้งไหนหน้าสุดเลยบ่ ไปหน้าสุด ห เล น้าย สุดเลยเนาะตัวตีนกันนะที่ไม่ต้องโดนเลยเนาะหน้าเนี่ยเราลุงน้อยเนาะ โค้งเลย ฮะ โค้งเข้าซอยเลย ไปซอยเลยครับ นายโยมมีไรผมอ่ะปาดไส้ตำรวจยับยั้ง ถ่ายกูรถตำรวจนี่เนาะถ่ายกูรถตำรวจเนาะ เป็นไส้ ถ่ายลูกกูรถตำรวจ1 2 3กะอัน โมเซ็กซ์เลย เสียงเข้ามากันลุงน้อย แน่นอน ใครได้ใครว่า โดน เดี๋ยวขอไปตั้งรักไก่น้อยนะครับขบวนยาวหน่อย ที่แม่นะพวกแวกขี่นี่กันแวกขี่นี่กันบอกใช้ผ้าลูกขี่นี่ขี่แล้วกันลากเขาไม่ได้เดินรอดกันเนี่ยย้อนรถล้อเนี่ยโคตรเห็นเป็นโอ้ยมันอยู่เนี่ยลุงน้อยอย่าล้อนี่หรอกนะผมว่าไก่ขนาดนั้นนี่เนี่ย มันไก่ลงไปแล้ว จอดอยู่ห่มแวะโคตรเองเลยลาดดิน โอ้ละผมนึกละอย่างเดียวเลยก่อนนี่อย่างนี้ตัวเห็นไหมมาแม่ไม่แซงนะผมว่าลุงน้อยผมไปอย่างไรว่าผมเลยเกลียวบกไปเลยว่าไปซ่อมหารถอ่ะผมเอาตอนให้เขาหน่อยเกี่ยอยู่นี่แล้วครับไก่นักแกครับมาเกิดอยู่ดังหน้ารอเป็นช่วงไป
จะพอดีรถเบี่ยงนี่ได้ฮะฟังเตือกอ่ะไปด้วยกันกัน ก่อนกันล้อไทยนี่ก่อนกันจะวิ่งดูรับปุ๋ย ฟังออกเดี๋ยวไม่ออกติดยาเราต้องสวนกันผมสวนมากเลยอ้อมมาแต่ไหนเลยไปแล้วบอกละยุก่อนเดี๋ยวเพื่อนลุงมันไปก่อนลุงตั้งหลังเลยนี่ก่อนเพื่อนลุงตั้งหลังนี่ไปก่อนละบายบายใส่กล้องลุงก่อนบายบายนี่ทางมันจะแคบนะครับต้องไปก่อนมีที่นั่งแล้วดูเองถ่ายเลยถ้าอยากมีภาพต้องทำตัวให้เป็นจุดสนใจโอ้ไปเลยครับไปเลยโป่งบ้านไหนบุญเนาะถ้าโป่งบ้านไหนบุญซ้ำให้นะซ้ำกีดเนาะ
ข้ามกีดบ้านท่านนะเขาถ้าขบวนลำออกไปเขาออกอย่างกันนะ ช่างภาพแต่ละคนนะครับขึ้นรถหมดแล้วครับ นี่คนดิวะนี่เอาคนที่ได้คน4 คน โอ้ย3,000แบบ นั่นนะยกทุบอย่างนี้นะได้วัน2 วันแน่เลยทุกวัน ใส่2,000-3,000ไม่กับคนเดียวอ่ะ เพราะว่ามันก็แรงตัวผมว่าจะประมาณน่ะวิดีโอมันมาตอนเนื้อแล้วตอนลงก็ตอนลงมันเนี่ยไปเลยบ่ลุงน้อยใส่เหล้าลุงน้อยเอาไหน เจ้ารอก็ต้องรอจนขบวนมาพุ่นน่ะ ถ้าผมไว้หน้าเอาหน่อยลุงน้อยลงนี่เนอะเดี๋ยวผมไว้หน้าเอานี่หน่อย มาเนี่ยจะเป็นลมหรือเปล่าแต่ถ้าขึ้นนี่ในอีทเด้อลงนะลงหลังอ่ะ นี่เป็นดอยกะ มันเนินน้อย อ๋อ ตอนลงนี่ม่วนกะไหลลงอ่ะแต่ตอนจะขึ้นนี่มันจะมีเนินนิดหน่อย เฮ้กะห่มไหมกะ แม่นเอาห่มนั่นแหละเอา หวานเลย ว่ารอกำเดียว ยาวอยู่ หูเริงนี่ แม่นั่นยังเป็นรอยอย่างนั้นหูเริงถอดเกือบออกนะเอาไหน อยู่จะได้อะไรเงี้ยได้ไป เอาอย่างนี้หรือว่าอยู่ต่อท้ายนี่ตัวนี้เลย รถอ่ะ ครับ น้ำหน้าไปอ่ะ น้ำหน้าตั้งนี่นะ เออ ตอนประสาทเวียนออกเวียนออก หน่อย ถ้าเวียนแล้วเดี๋ยวเขาต้องไปก่อนเพราะว่าผมจะตั้งลำดูขึ้นไหนแบทโมดตัวไผ่ตัวมันเนอะ พิษเอสนะนี่อะไรฮะโอ้ตายแล้วเข้าโปรตีน3 แห่ได้บุญอ๋อโปรตีนเดี๋ยวเราไป
ยุบอย่างนี้ตัดยุบกันไปหน่อยต่อหน่อยยุบกันเนี่ยเอาละ อ๋อไอ้กระล่าคนนะกระล่ายุงยังไงตอนนี้พักยกนะครับละออนอิทครับพักยกสักครู่ ตัวกำหางมันกันล่าตัวกำหางเข้ามากันตัวเอาไม่เศร้ายืนเอาไปไกลๆเอาไม่เศร้ายืนไปทางหน้ากันนะนะโมตัสสะภะคะวะโตน้อยมาได้กันบรรยายด้วยกันบรรยายด้วย ตอนนี้ขบวนก็เริ่มออกแล้วนะครับพักยกไปประมาณ2 นาทีครับ ผมขอเสาแปดกันนะ ขวาหน่อยหล่น ปากกากนะเขาจะชวนนั่นได้นะกัน ต้นมาคือมาแล้ว ไม้ปุ่นปดมาโลโลเฮ้ยนาบุญอยู่ตั้งหลังนี่6 วันเนาะเป็นฟุ้นเหลือจนลมมาได้แล้วอย่างว้านะครับตอนซีนเดินแบบที่หวานนี้จะฟุ้นสักประมาณเดินในดอกเดียวเมื่อกี้เขาถ่ายวิดีโออะตอนบนหนังรถอะมันซ้ำมืดเนี่ยมันแสงตั้งหนอกมันสว่างแล้วด้านในรถมันมืดตัวเนี่ยถ่ายมันได้เขาจะไปซ่อเอาตะโมในบ้านเนี่ยที่มันสว่างเลยเนี่ย ลงหมดเต็มตังไว้เลยล่ายืนเต็มตังไว้เลย ถ้าเป็นแม่กับแอบข้างอย่างนี้ โวยเลยติดใจบ้านในปูนตัวนอนว่าแล้วซื้อกี่แสนเนี่ยโอ้ไอ้ล่ามันนั่นงีกัดตั้งเอาโอ้ก็เกินไปหน่อยโอ้หลังบ่โอ้โหมันรูดเงาน้ำหวานนี่จ้ะ ถ้าไปจะเอาน้ำแวะไปเอาแล้วลูกเดินไปเอาเลยมันต้องมีคนเดินเข้ามาแจกอะนี่คือคนเข้าไปเอา คนลุงต้องอยู่คนเดียว แม่นี่โอ้ยใช่มันไหมละ ตัวจะเอาผ้าวะเอาผ้าวะเอาผ้าวะตั้งหลังเบาหน่อยโอเคแจกไอ้ไล่โซดไปไหนโอ้แม่เสียน้ำตาแล้วด้วยเสียโตเลยเกือบลำบากแล้วมีแต่น้ำหวานน้ำหมูนี่จ้ะอันนี้ผมมีบ้านโซบกันแม่นี่คนมีบ้านโซบอ่ะอ๋อน้อยหน้าน้อยหน้า เมามีมือไม่มีมือจับ
เริ่มเมื่อ การจ้องนิดหน่อยครับ ใกล้แล้วยังนี่ใกล้แล้วยัง พี่บอกเอาอยู่เลนนี่บอกอยู่เลนขวาสุดแทบเลยบอก พี่น้องคือไปอยู่บนหลังรถตำรวจ เดี๋ยวใกล้ๆบ้านของก็ดึงขึ้นไป ฮะ เดี๋ยวใกล้ๆก็ดึงขึ้นไปอยู่หน้าถ่ายนะ อ๋อเห็นว่ายังไงแค่หันฮะน้อยแค่หันนะ ละอันนี้เสื้อไปนี่เสื้อวัดโอ้มึงใส่เสื้อเต็กใส่เสื้อวัดอ่ะโยกวะแต่งโก้ดูระบายอากาศด้วยห้อนไอ้นะฟุกผูกจริงๆตายเลยควันบุงดังเลยตัวโบกินกันเนี่ยเราหมดแม่พวกแกโอ้ขนาดนี้เกียร์เติมมือใหม่ต้องอูเลยแบบสวัสดีครับคุณขอซื้อรถเป็นป้าไปไหนสบายแบบมันเนินคือมันปุ่มจืดๆหอมมันเพลงเราซบลงซอกหอมลงแบบนี้จะถามว่าลงมาลงมาที่ยังเพื่อนอาจจะเจ้าลงก็ดิเขาใส่ว่าลงแล้วเขาจะไม่ลงเอาควายในบ่อน้อยนี่แทนเป็นไม่แค่ถึงวงแม่งดิ ขึ้นมาเลย ขึ้นต้นพันน้ำเลยนะผลไม้เอาอะไรเนี่ยกล้วยอะไรเป็นน้ำส้มปะส้มได้ยังเอาใส่รถนั่นเลยก็ได้ครับปุ่มล็อกส้มเหรอส้มเหรอโอ้ยน่าจะทำอะไรแล้วเอาถามเลยแน่นอนอ่ะถามนั่นน่ะคุยมันเลย เอาอันใดอันนี้บอกโอเสีย กล้วยหวานดีเว้ย
เขาถูกหอมใส่แม่ทำยายไงผมเฮ้ยลุงน้อยถึงเลยถึงเต้นไปเลยไปได้บอกไม่ได้ปากทางได้บอก ลุงกะ ฮะ เขาก็ไปเอียกอ่ะ แม่ทายน้ำพุดแม่ทายมาตรงนี้แม่ทายน้ำพุดหมูตรงนี้มันเมากินอยู่เมื่อกี้ไผ่ม้วนเรียกว่าเตี๋ยวปืนเต้เนี่ยไม่ยากขนาดนั้นเที่ยเริ่มเดินไปแล้วนี่ต่อก็มาขายนะเดี๋ยวต้องข้ามไปตรงนี้ นักสงฆ์อยู่ด้วยเนี่ย โอ้เรื่องของแปลงตังค์นี่เข้าดิเขาดิจะลดอ่ะน้องเอาจอดรถ แล้วก็ขึ้นห่มร้อยเนี่ยค่ะ ไม่ใช่ใหญ่กว่าก็เลยกองเบิกกองเบิก นี่ขึ้นร้อยนะใช่ ไหน นี่อย่างเดียวเนี่ย แม่นแม่นแม่นน้องน้อยจะไม่ให้เป็นโทรศัพท์อีโทรศัพท์ออกไว้เก่าเวลานี้ยินเสียงเลย นี่เบี้ยวไหนนะบุษราแม่นเขาเตียวเขาขบวนไปหมดแล้วเขาหมู่จะไปอย่างไรอ่ะเขาก็ได้เตียวย้อนปีเขาวัดอ่ะไปสหัสรถอ่ะมีเตียวตัวก้นไปปดโอ้ ใกล้แล้วครับใกล้จะถึงวัดแล้วครับฮะ มันก็หลงเนี่ยอ่ะ ไอ้ผมอย่าไปบินรถผม ไปเลย
Thank you.
ประเพณีการพัฒนาสร้างปราสาทสูงตัวงามเหนือขอบอัศวินงามสิ่งที่เราเรียกว่าประชามาตรนองราชสูงแห่งนครอันนี้มาด้วยและเดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วโอ้มีความสมบูรณ์โดยการนำของพระบรมราชาธิบดีพระบรมราชาธิบดีพระองค์ศรีพระโคตรสง่ามหาชนบนภาษาโบราณยุคลำพูนเชียงใหม่ลำปางแพร่น่านพะเยาเชียงรายตากำลังไหลมาทั่วพระพุทธบาทตักข้าแม่ตากับน้ำจักราภาษาเป็นประวัติศาสตร์เมืองลำพูนเราบัดนี้เป็นวันที่20 มกราคมพุทธศักราช 2569ทางพระคณะสงฆ์พระสงฆ์องค์พระเจ้าสาขามหาโพธิญญาณที่สุดได้เจ้าภาพภาษาพระพุทธบุญพระพุทธบาทที่นักบูบาพระมหาพระพุทธเจ้าพระโลทางเจ้าพระพุทธสาขาที่ได้สังฆาพระบาทต่างๆตั้งข้าเลยจักรวาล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 จบหน้านี่เนาะไปทางน้อยไปทางน้อยเพื่อนไปทางน้อยโอเคปีหน้ามาทางเหนือเนาะปีหน้าต้องไปทางเหนือก็ได้แต่ปีหน้าต้องไปทางเหนือไม่ได้ว่าจะปีหน้าต้องไปทางเหนือหรอกอะไรกันเลยนี่เนาะเดินแถวล่องเรียนอยู่ตลอดวัดเรียนสายตามธรรมเนียมนกหักเดินหน้าหางซ้ายหางขวาขอบคุณสง่ามหาชนมูลล้านนาโนเลิศได้มากับจักรราชประสาทหมู่ด้านไทยประมวลได้มากับช่วยแท้ขอบคุณเดี๋ยวพ่อน้อยขอบคุณเจ้าสลาพระหลวงเขาบอกเมียไม่พอเลิกเป็นโลจะได้เทเชือกจะได้แกะเชือกสนาเข้าพวกเลย
ขบวนดูอย่างเก่าสภาเข้าคุกรถเกี่ยวแล้วเข้าคุกวันนี้ท่านมหาสุริพงศ์โอ้ผู้พันก็มาเลยวันนี้ผู้พันมาล่าสดนะครับท่านมหาสุริพงศ์เดียวนะแต่หน้าที่วัดดูเนาะโอ้วันนี้เขาชุดยอดทีมงานคุณภาพตัวจริงๆเขาเจ้าสลาวิทย์เขาวัดโทรศัพท์มองด้วยสลายกผู้แม่ก็เรียกเพื่อนเดียวติดสลาวัดเขาเรียกเก็บช่วงขอบคุณสลายกนะทีมงานตั้งควรขอบคุณของตึงโมงสามารถมีส่วนบุญโดยการนำผู้ยินและคณะวันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนนายกก็เมตตานะครับหลายกิโลหลวงพ่อเตสนาธรรมน้ำหน้าครูบาอาจารย์เมตตาโอ้เจ้าข้าประสานมาแล้วอาจารย์ประสิทธิ์มณีวันนะครับวันนี้คือเกียรติอาจารย์ประสิทธิ์มณีวันของพวกเรารัตนครูบาทรงใหญ่แห่งล้านนาโอ้ดีครับครับให้ทำงานศรัทธาเราท่านทั้งหลายเข้ามานั่งในเต็นท์นี้เลยมานั่งต่ออาจารย์ประสิทธิ์มณีวันวันนี้เจ้าภาพอาจารย์ประสิทธิ์มณีวันเป็นรัตนอุบาสกแห่งเมืองล้านนาปีนี้ได้เป็นเจ้าภาพปราสาทอยู่หลายหลังใหญ่ที่สุดวันนี้มาเป็นเจ้าภาพที่วัดพระพุทธบาทดาบท่าเดือนหน้าวัดบรรเลาพระเจ้าตากสินอาจารย์ประสิทธิ์มณีวันวันนี้ได้ผ่านอาจารย์ประสิทธิ์มานั่งเป็นประธานชื่นใจครูบาอาจารย์ได้นอนปราสาทเป็นนกพัดได้นอนเป็นปราสาทบุษบกถูกต้องตามโบราณบ้านเมืองโอ้ไม่ขาดตกบกพร่องทุกประการวันนี้อาจารย์ประสิทธิ์จะได้กล่าวอธิษฐานด้วยในการปราสาทแก้วแววยูปราสาทสูงที่ล่าอันว่าธรรมเนียมการบงศพบอกเลยพวกยังสังการรับมูนางพญาบ่ทราบชัดประการใดอนุโลมในที่นี้เขาเตมีแห่งเทียงใหม่สมมุตินางมาใช้ปลาเผาศพยามมาเทวีเป็นธรรมเนียมการบงศพแห่งอุบามหาเถระมาแต่โบราณวันนี้หลวงพ่อมีบุญได้นอนปราสาทนกฮักอาจารย์ประสิทธิ์มณีวันสร้างเพื่อเป็นตามดังนั้นหากดวงวิญญาณของหลวงพ่อรับทราบโดยญาณวิถีก็คงจะเพิ่มปิติในสัมปรายภพว่าวันนี้อาจารย์ประสิทธิ์มณีวันได้ชื่อช่างศาลาผู้มีฝีมือได้สร้างปราสาทนกหัสดีลิงปราสาทบุษบกหลังงามนะครับขอบคุณทีมกำนันผู้ใหญ่บ้านทีมสมาชิกสภาสท.ท่านนายกรองนายกเลขาที่ปรึกษาประธานสภาและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลมะกอกขอบคุณกำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรแพทย์ผู้ช่วยในตำบลมะกอกโอ้วันนี้ท่านนายกนำทีมเลยขอบคุณท่านนายกนะครับท่านนายกรองนายกเลขาที่ปรึกษาประธานสภาสมาชิกสภาทีมที่สุดยอดเลยอาจารย์ประสิทธิ์พอดีเที่ยว5-6 กิโลแล้วกันนะนี่บางวันวันนี้เป็นบุญใหญ่นะครับเลยอาจารย์ลงนะครับเราลงทำการอุตตรวัดเวียนรอบถ้าเป็นการเวียนอุจจาพระธาตุเวียนขวาถ้าเอาศพลงเวียนซ้ายโอ้ทีมงานเจ้าน้อยเชียงใหม่วันนี้ครับสุดยอดคุณภาพวันนี้ไฟแสงสีเสียง KS Sound เจ้าน้อยเชียงใหม่พร้อมด้วยเครื่องขอบคุณครับ
ประมูลลูกหลานสัมปันโนลูกหลานเครื่องขบวนลูกหลานเป่าปืนนกมอยตุเจ้าสังฆะอุบาพระสงฆ์มรณภาพสังฆะพระเลนมรณภาพตุเจ้ามรณภาพเป็นปอยตุเจ้านี่คนร้องบอกปอยล้อข้าแปลงที่หาสานานี่เรียกว่าปอยหลวงนะครับเลยพระใจของแง่น้อยรวมพลังสุภาพบุรุษผู้มีมาแห่งแห่งมันช่วยตุ้มสรีร่างหลวงพ่อลงแก้วกระซานหลังเพียงปากกาบาลลงอันก่อนเด้อมูกองจุ้มทีของจุ้มเด้อตอนนี้ขอพระใจหลายด้วยเด้อเตรียมพร้อมนิมนต์พระภิกขุสงฆ์สามเณรวัดพระพุทธบาทตักผ้าพระภิกขุสงฆ์ในตำบลประกอบนิมนต์เข้าจุงหน้าสรีระสังขารเพราะมันจะได้อุตตรวัดเวียนรอบ3 รอบนะครับกระเดียวพร้อมของทุกจุงจะได้แห่พร้อมกันนิมนต์คณะสงฆ์องค์เนรหลายๆเลยนะครับจะได้เป็นมหาปางพลอยล้อที่เขาจะได้เกิดขึ้นนิมนต์หลายๆครับผมนิมนต์ถึงโอ๊ตถึงมนต์เลยครับวันนี้เที่ยวไฟจุงหัวยาวถึงพระสงฆ์องค์เนรแล้วก็รู้พระเนรสำนักเรียนโรงเรียนภูมิจักรสัมพรทุกรูปคณะสงฆ์อำเภอป่าซางที่มีพรรษาอยู่การจำหัวหลวงพ่อนิมนต์ผู้ตนยุงนะครับจะทำการอุตรวัดพยามต้องผัดสรีลิงกลางประสานหลังเพียงปากกระบาลเป็นที่พยัคฆ์พิมานอันโอฬารมาจุภาษาหลวงงามพิลาภโมนตามโบราณบ้านเมืองปัจนี้ได้ยักลาภาษาออกจากวัดพระพุทธบาทตักผ้าเป็นขบวนยักลาภาษามาแต่โบราณสมรภูกลางกั้นลูกสมรภูกลางกั้นพระเจ้าประสงค์ที่เป็นยักลาตั้งหน้าเมื่อหลายท้ายลูกมันเป็นประวัติศาสตร์สมรภูในการลอยพระสงฆ์จริงๆบางสูงบางวันกลางที่น้องเลยขอสมรภูกลางเทียมล่องขึ้นหลังสมรภูโบราณบ้านน้ำกลางเทียมล่องขึ้นหลังที่เหลือพระกลางผู้ว่าสังฆาอยู่เสี้ยงเนื้อสมรภูที่เหลือพระกลางผู้ว่าสังฆาจนผู้หลังเลยพี่ดูสามหางไปน้ำหน้าสุดดูสามหางเทียมพรโอเคสมรภูกลางแบ่งสมรภูไปกลางผู้ว่าจารย์ในโบราณบ้านเมืองงดงามที่สุดนะครับเป็นมหาปางคอยล้อที่ใหญ่ที่สุดตามธรรมเนียมโบราณบ้านเมืองวันนี้หลวงพ่อเกิดมาในปีไก่หลวงพ่อเพิ่มไก่เพื่อเอารูปไก่จากพระบรมธาตุเจ้ามณีภูมิใจวัดหลวงเวียงละปูนเป็นขบวนจักรลาภภาษาอันงดงามที่สุดหลวงพ่อได้รับพระราชทานตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะในราชกิจนามที่ท่านเจ้าคุณพระพุทธบาทที่ท่านเป็นพระราชาคณะจัดสามัญประเรียนนะครับนิมนต์นะครับพระมหาสุริพลท่านเจ้าคุณพระวชิรภาวนาได้นำเดียวศรัทธากระเดียวประนมมือไหว้ปัจนี้ทำการอุตตรวัดเวียนรอบตามโบราณแบบเป้าอริยสัมมุริสัจเจ้าสืบเป็นมาเบญจารีตที่บ้านของเมืองอย่างล้านนามลำเนาปัจนี้อุตตรวัดรอบที่1ตูสามหางได้ตั้งเป็นหลักไปแล้วกลางกันโบราณกล่าวไว้ในกาบที่วิลังคักว่าธรรมเนียมการเผาศพบอกพบยังสังกาลำพูนนางพญาบ่ทราบชัดประการใดอนุโลมในที่นี้เผ่าเตวีแห่งเชียงใหม่สมมุตินำมาใช้คราเผาศพยามเทวีแต้มไว้ในตำนานคงสวดานนพีสีเชียงใหม่ราชธานีมีประเพณีแต่โบราณเผาศพนางพญาแม่มังคากษัตริย์น้ำปรากฏเรื่องพิสดารในตำนานโยนกนคร
แสนหลวงเจ้าพระยายานมีชานั้นมากมีช่างเอกนาเพสีสุดฝีมือเล่าลือมา สร้างพิมานบุษบกบนหลังนกราบปักษาหัดสดีลิงพิชาเนาอยู่ป่าหิมพานต์ร้องด้วยแม่สะดึงชุดลากพึ่งด้วยจ้างสามเจาะเมฆเพียงปรากาศลาบส่งสู่ทุ่งนอกเมืองหลังวัดโลกโมลีกษัตรีเกียรติภูเพื่องถวายเพลิงจนนับเนืองเป็นธรรมเนียมแต่นั้นมาว่าเจ้านายภิกษุสงฆ์ยามปลดปลงวายชีวาประเพณีเจ้าพาราสร้างปราสาทสูงเรืองรองเหนือนกหัสดีลิงงามสิ่งที่แถวเรืองทองประชามากเรืองนองลาบศพสู่เขานอกเวียงสองราชบุตราจับสั่งเสนาหาช่างสลาฝีมือเยี่ยมดีมาสร้างปราสาทตั้งบนปักสีหักสดีลิงรุกีหิมพานต์พิชานกตัวนี้มีกายเป็นหงส์ขยับปีกกันยงขนลายเป็นจะลงแวววัดลูกกีฬาเสียงเป็นภูมิชรหันซ้ายหันขวาโกกหูกระพริบตาเว่งงวงวิธีแห่มาจุภาษาหลังใหญ่อาจารย์ประสิทธิ์มณีวัฒน์สร้างเป็นตามภาษาจตุรมุขพิมานสี่ด้านบนยอดปราสาทสู่เตียงฟ้ามุกด้านหน้าใส่ลายงามประจำยามแบบเก่าป้านลมทรงบะเก่าย่อฟ้าแต่โบราณใบไฮแบ่งไฟต้องพระพายลมพระสุริยะจ้าแสงอาทิตย์ต้องใบไฮเลื่อมมากมากสมาดูงามเป็นภาษาจตุรมุขพิมานใส่ชักใส่รางวัลแวดล้อมภาษาแฝงป่าพุทธชาติดำหิมพานต์เนรมิตโบราณว่าสมัยก่อนล้านนาไทยส่งคนใหญ่มีหน้าตาใช้ไฟที่นำมาจุดจรวดเล็งให้ไวเป้าหมายคือปราสาทมีหม้อม้าทานดินไฟจะรวมปุ้งรี่เข้าใส่ติดเฝ้าไม่ไฟลุกพลันปัจจุบันไตล้านนายังรักษารีดเก่าก่อนปราสาทงามโบวรแห่จักศพยังคงดีปราสาทนั้นคือเมนทำเช่นเมนเคลื่อนที่งามล้ำเรืองรุกจีใส่ล้อเลื่อนจักลากไปเดี๋ยวนี้ทุกแห่งหนประชาชนผู้ดีใคร่จักศพมาคันไหลสู่ป่าช้าที่นอกเตียงทุกศพใส่ปราสาทงามวิลาศบ่เอ็นเอียงบ่มีใครขึ้นเสียงหาว่าพุทธเช่นโบราณนับแต่นั้นเป็นต้นมาพุทธครูบาสังฆะตนมีบุญได้นอนภาษาหลวงบัดนี้ครูบาพระมหาชวลิตได้นอนภาษานกพัดแล้วได้ลงจากภาษาแก้วเรียวยุงและจะได้ขึ้นสู่ภาษาจตุรมุขพิมานหลังใหญ่แวกปราสาทนั้นดังเชิงเขาพระสุเมรุต้นแปลงป่าไม้หิมพานต์ว่าหนทางไปสวรรค์มีป่าหนึ่งนะครับเด้อตอนนี้ขอแห้งกระจายไผ่ที่อยู่ว่างไปข้างนกนักกันเด้อสุภาพบุรุษผู้ชายใครอยู่ว่างไปข้างนกหักจะได้ยกภาษาแท่นแก้วใส่บนเวรนะครับกระจายมีหลายกองกำนันผู้ใหญ่บ้านมือไผ่จอแงงขอช่วยกันกับเธอจะได้ยกภาษาที่มาน้อยที่ข้างนกนักไปใส่ที่มาบนนะครับรวมพลังสุภาพบุรุษตัวเลย
พ่อใจมีไหนสุภาพบุรุษพักพวงอปพลผู้ชีพผู้ภัยอปพลประกาศมารวมพลังสร้างปราสาทนกพัดรวมพลังอปพลผู้ชีพผู้ภัยเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยพ่อใจทุกคนรวมพลังสร้างนกหัดนะครับอปพลด่วนเลยด่วนเลยพ่อใจพ่อบ้านด่วนเลยเพื่อนก็หนทางไปสวรรค์มีป่าหนึ่งชื่อว่าป่าหิมพานต์ป่านี้อัศจรรย์ยิ่งมีสระอโนดามงามที่ลาดใสเย็นดังแก้วก็มาดูของแถวสรามในป่านี้หอมกลิ่นดอกไม้สุขันธชาติหอมจืดดาบดื่นงดงามมีสัตว์นานาชนิดสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่อ้างว่าเป็นสัตว์ป่าในป่าไม้หิมพานต์มีดอกไม้นานาต้นไม้ออกหน่วยเป็นคนชื่อว่ามักกะลีผลก็มีในป่าเนี่ยนางกินนาลีกินนาลาไล่ลำแอนฟอนมีสระน้ำตกอโนดาก็เพิ่งกับแปลงแวดอันนี้หิมพานต์ตุลุงอยู่ในป่าไม้หิมพานต์ขึ้นบนสวรรค์โบราณคติความเชื่อพ่อจึงแปลงดอกประดับประดาตั้งไว้นี่หิมพานต์เมืองฟ้าเป็นเมืองเทวดาครูบาเจ้าเป็นนอนปราสาทบนยอดพระสุเมรุเทวดาตรงนี้ปราสาทงามที่สุดชื่อว่าเท้าสักกัมเทวราชพญาอินตาชื่อว่าเวชัยยนปราสาทหรือว่าเวชยนปราสาทจะนับเป็นปราสาทแห่งพญาอินนะครับเลยเพื่อแปลงภาษาหลวงอาจารย์ประสิทธิ์แปลงเวชยนหรือเป็นตาวันนี้แปลงภาษาพญาอินนักเรียนประจำที่ตามเดิมจะบันทึกภาพหมู่นักเรียนที่ปฏิบัติหน้าที่มายืนประจำหน้าที่ของเราจะบันทึกภาพหมู่นะครับ4 รูปวันนี้ที่จะได้ขึ้นเทศธรรม47 ภาษามีหลวงพ่อพระครูวิมลธรรมจารีรองเจ้าคณะอำเภอปราสาทท่านพระครูศรัทธาพิมลเจ้าคณะอำเภอปราสาทพระครูพิราชธรรมวินิจรองเจ้าคณะอำเภอปราสาทและพระครูวิจิตรธรรมสารพงศ์เจ้าคณะอำเภอวังชิ้นวัดสำเร็จพิบูลอันเป็นลูกศิษย์ของครูบาเจ้าชวลิตนะครับอีกรูปหนึ่งนั้นจะตุรวัค4 รูปกำโยจะได้ขึ้นเทศธรรมอีกสักรูปหนึ่งนะครับนักเรียนประจำหน้าที่ของเรานักเรียนประจำหน้าที่ของเราจะได้ถ่ายภาพพบกันหน่อยแล้วนี้ตรงสั่งขาฝั่งไหนเป็นฝั่งเด็กไม่รู้เนี่ยจะไปเก็บนักเรียนตอนนี้นิมนต์คณะสงฆ์จตุรวัค4 รูป
เมตตาขึ้นที่สีแจ่งภาษาแก้วพิมานคำนิมนต์หลวงพ่อพระครูสัทธาพิมลเจ้าคณะอำเภอประสางวัดมะกอกหลวงพ่อรองอีก2 รูปและหลวงพ่อพระครูวิจิตรธรรมสาภกเจ้าคณะอำเภอวังชิ้นวัดสันนิธิบุญวังชิ้นจังหวัดแพร่นิมนต์ขึ้นนั่ง4 ทิศจตุรทิศ4 ด้านด้านบนปราสาทนี้ครับ ต่อจากนี้ไปเจออาจารย์ประสิทธิ์มณีวันได้มาเจนถวายการทำหลวงพ่อพระเทพรัตนนายกโดยหลวงพ่อได้เทศนาธรรมนำหน้าขบวนจักรราชภาษาตอนนี้เจออาจารย์ประสิทธิ์มณีวันผู้เป็นเจ้าภาพได้น้อมถวายการทำที่หลวงพ่อพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนก่อนนะครับยันจะโพธิปินาปินาสังฆามิสุปฏิปิตังปิปะเรสังฆังจายัสสะธรรมโสอุปปฏิสัยยามิธัมโมยัตยังกัจจิโตเตตังปูจาตตะกาวิลาลาภวัญจะภูนังโนปฏินังตุเยปุญญังปสุตังอนัปปตังติสติปิโยวิวัจตุสัพพะโลโกนัสตุมาเตภวะตันตระโยสิติปิหายุโกภวะอติวาคณสีสันจังพุทธาปจายโนยัปตาโลธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังพลังยุติสัตตานังนิพพานังปรมังสุขังตอนนี้ทุกอย่างขโยมโชเฟอร์วัดพระธาตุได้รับทายธรรมบูชากันเทศหลวงพ่อเนื่องด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนนายกได้เทศนาธรรมนำขบวนจักรราชปราสาทแก้วพิมานคำมาจนถึงสถานที่อันเป็นเมนชั่วคราวที่จะได้ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพตัญจคุณพระพุทธบาทพิทักษ์ตอนนี้อาจารย์ประสิทธิ์มณีวันได้ถวายกันธรรมหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดได้เมตตาอนุโมทนาเรียบร้อยวันนี้เราจะตานภาษาแก้วพิมานคำหลังใหญ่จตุรมุขหลังย่อต่อจากนี้ไปนั้นจะเป็นการจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยและธูปเทียนเครื่องทองน้อยเบื้องหน้าในประลัมพิธีขอเรียนเชิญอาจารย์ประสิทธิ์มณีวันรัตนอุบาสกประธานเจ้าภาพจุดธูปเทียนด้านหน้าโต๊ะหมู่บูชาและจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยเป็นลำดับต่อไปขอเรียนเชิญอาจารย์ครับสาธุชนประนมมือตั้งจิตให้ใสตั้งใจให้เป็นสมาธิวันนี้กราบในเมตตาหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดจะได้เดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจพรุ่งนี้จะมาเป็นเจ้าภาพตอนนี้อาจารย์ประสิทธิ์มณีวันจะได้ให้เกียรติเป็นประธานจุดธูปเทียนในกระบะมุกเป็นเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยสาธุชนตั้งใจประนมมือขึ้นครับสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจตั้งจิตให้เป็นสมาธิ
อาจารย์เป็นประธานเจ้าภาพจุดธูปเทียนแล้วจากนั้นจะจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยด้านหน้าสรีระสังขารธรรมพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพุทธบาทพิทักษ์ขอดวงวิญญาณท่านเจ้าคุณพระพุทธบาทพิทักษ์ได้โปรดทราบโดยญาณวิถีว่าบัดนี้อาจารย์ประสิทธิ์มณีวันท่านได้รับเป็นเจ้าภาพในการสร้างปราสาทพิมานคำวันนี้หากหลวงพ่อรับทราบโดยญาณวิถีก็คงจะปลื้มปิติในสัมปรายภพว่าวันนี้อาจารย์ประสิทธิ์มณีวันบรรลักบรรลืมหลวงพ่อได้น้อมรับเป็นเจ้าภาพสร้างปราสาทเพื่อเป็นการเพื่อจะได้ตั้งซึ่งสรีระสังขารธรรมของหลวงพ่อครับบัดนี้อาจารย์ประสิทธิ์จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยแล้วเราจะกล่าวคำไหว้พระและเราจะราธนาธรรมฟังธรรมโดยพร้อมกันต่อไปนะครับกราบพระกราบหนึ่งกราบสองกราบสามอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิหันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพภาคณมะกรังกะโรมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหาพรหมเลยตนองค์แอนปราบต้องเต้นกระดานตองทำได้ดีเธอท้อเป็นกองแห่งนักปราบศรัทธาผู้ขาตั้งหลายก็ขอยออภิวาทวันตายกหัตถาใส่เกลาขอนิมนต์ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าได้เทศนาธรรมธัมโมธัมมังอนุกัมปิมังปะจังอรถนังกะโลมาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุรานามาเฮมิยังพุทธเสธังนามิปะสังการะจานาปะตังเมื่อไหรยานามาวะโทมารามาทาวิสิตังอารัปติสัมสัมมาเตสิสาทะโวดุราสัมโมริสาตังหลายอาจารย์เจ้าตนแห่งคำปีมาลัยอันนี้หากทางไว้เพื่อเป็นที่ไว้และสังการะปูจาแก่คนและเทวนาตั้งหลายเพื่อให้อดไปสัมภายน้อยและไปโลกทุกเก่าก่อนกันทัศน์มาด้วยกรรมปีมาลายอันนี้เล่นมาตามอัตถกถาแห่งบาทอันนั้นพระเจ้าทั้งหล
ที่สัจจนาไปไปนานี้โตนามิตาผู้กาก็ไว้ยังพระธรรมโลกนตาราธรรมเจ้าเก่าพระกาลกำลังพระปริยติธรรมทั่วปัญญาพระเสด็จและพระอริยทรงตนเลิศสิ้นสอยเพื่ออาจตนปฏิบัติตามรอยพุทธบาทศรัทธาเพื่อเกิดศรัทธาภาษาพระแก่กาแก่เจ้าลูกหลานและเทวดาทั้งหลายและนออาทิเสกาเลในกาละอันคามร่วมผลไปแล้วยังมีผลเกวมหาเทพเจ้าตนนึงชื่อว่าเทพปัมมาลัยตนพระลงเต็มใจพิเศษพระกอบปอยด้วยเหตุเอ็มเทรีทีญาณนิพาญาเจ้ากว่าพระไหลตึงมาอานึงชื่อว่ากามพุทธกามอันอยู่ในเจตามปัญญาที่พันเป็นที่อยู่แห่งเจ้าเจ้าเมื่อตามปานการก็มีและเอกปิวัตสัญญังมีในวันดึงมหาเถรเจ้าเทพมาลายก็เสด็จกาไกลไปสู่ยังนรกเพื่อจะยกเอายังถูกเหตุทันใดสังเกตไว้เบิดนอนบริวิกว่าเจ้าก็เอาไปสู่เจตยมที่บางวันและหลายเมื่อเป็นเวลาโยมอ่านแล้วพวกไว้ตนแก้วเทพมาลัยแล้วก็พาพระไหลเก่งจอบจักลารู้รอดทุกทางว่าแต่ข้าว่าเจ้าตนบนว่าเจ้ากูลูกจากประเทศเทติใดมานั้นจ้าจงปูที่ปากาโตมหาเถรเจ้าเทพมาลายก็ขาดคำไปเร็วรีบว่าเราลูกจากจงปูที่นำคนมาย้อนมีคำพาทนาจะไทยมาโปรดจำรักอันใดทรงตุ้งโตดอยู่ในอัปไายนันแต่ดีเลยยามาราชาอาหะเต็มพระยายมมาราชก็ยออภิวาทวันตาว่าข้าแต่เจ้าโทนองอาจอันว่ามนุษย์สัจจะจุมปูเขายังดูกะตำบุญมีมากรู้ว่าเขากะตำบาปมีหลายอันจาสัมเปสตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายมวลมากกันว่าเขาตายละข้าไว้เมืองคนก็ปาเอาตนเข้ามาสู่มาอยู่ห้องอบายยังมีมากหลายเรือล้นเขาก็พาทัศนาไปพ้นจากตกต่อย้อนบุญสมปานแห่งพระภูเก็ตเจ้าห้องและนอที่นั้นมหาเถรเจ้าเทพมาลัยก็เสด็จกาไกลไปสู่ยังอัปปายก็หากสัตว์ทั้งหลายมวลมากแต่อารมณ์ยังวิบากมาราตามคำพามาทุกแห่งละโลกแปดแห่งปุญกูตายแล้วก็กลายมาเป็นตัวดำเก่าไฟฟองเอาอยู่คืนวันเป็นหมอกวันนารูปใหญ่อุตุตะนารูปใหญ่สามารถโลหะกลุ่มปีหาน
เจ้าเจ้าเวทระเนไฟลูกกาเป็นเปียวสันกตานารูปเป็นตามเดียวไฟใหม่เดือดน้ำเวทีร้อนบ่อเดือดดังโคมไฟโลหะคงแพ้เหือซับเอ็นไปยาลายเยื่อวิญญาณนรกนั้นนักบ่อเต่ามหาเถรเจ้าเต้าว่ามีใจมักใครโปรดเธอสักหน่อยพ้นจากทุกข์โทษในอบายเจ้าก็บ่ดูได้แต่ตายเว้นแต่โปรดบทในจรเวทาพระการเพราะอนันตริยกรรมอยากจะรอไว้ทาพระอริยเมตไตรจักมาครับภายโปรดยิ่งจักกายโปรดจากโทษพระปายล้นและงอที่นั้นมหาเทพเจ้าเทพมาลัยก็ตะเทกาไกขึ้นมาสู่ยังที่อยู่ยมวราชาแล้วก็ใครจีญาให้รู้ข่าวผู้อันก็มีและที่น้ำเร่งญายมมราชก็ยอมมืออภิวาทวันตาว่าข้าได้เจ้าตนสิ่งสีขอสั่งกรรมดีไปบอกแก่เจ้าเมืองรอบจุมปูว่าเมื่อมีการมีศีลจูอย่าใดขาดอย่าใดพระบาทคำสอนอย่าได้มีใจห่างบาปเศร้าอย่าได้ตาสังฆเจ้าและจีพรามคือได้ปฏิบัติตามไปใจอย่าได้ตัดไม่สะเลมหาโพธิ์อย่าได้ทำโกรธแก้วและเจดีย์คำว่าใดตายดีจากเมืองโพนคือได้เอาตนไปเกิดในห้องฟ้าเลิศคัดเต็มสีอย่าได้คืนมาที่เก่าอย่าได้มาพบเล่าอเวจีโคพระบุญเมตบ้านเจ้าเอาคำนี้เล่าไปบอกแก่เจ้าเมืองนอกจงปูรีบตอดที่นั้นมหาเถรเจ้าเทพมาลัยกันว่าจะยินยังกำสันแห่งยมมาราชาแล้วเจ้าก็ตะเด็ดมาด้วยดวงอากาศก็มาเถินอาว่าวิหารตนบันนั้นละการรอดวันรุ่นรุ่งเจ้ามหาเถรเจ้าเทพมาลัยก็มาถือเอาอย่างวีและบาทคารมพาคาปาริมณฑลเพื่อก็กระเดชถอนไปสู่ปานก็จะน่ากามอันเป็นที่เคยเอาเข้าปินที่มาไกลอาวาสเกหาที่นั้นมนุษย์สาอันว่าคนต่างหลายหนุ่มเท่ากันว่าเขาหันว่าหาเทนเจ้ามาบินที่บาทก็ปากันโอกาสย่อตามยังที่ขาหันเขาน้ำบ่ขาดพร่ำจุยิ่งจอยที่นั้นมหาเถรเจ้าก็มาถือโอกาสเพียงจาว่าดูราอุปาสกอุปาสิกาเฮเราได้ไปสู่อบายจุสัตตาหลายมวลบ้าเขาก็ได้ฝากกรรมมาบูโบตาพี่น้องอันอยู่ในแห่งห้องจุมปูก็ขอปาคันอินดูยังบัวเกตอันใดทุกขะทุกขเวทเวตนาอยู่ในปายพอพี่น้องเผ่าตั้งลายก็ทำบุญมาหายาดน้ำก็ทำบุญมากำมือน้อยพ้นจากตามทุกข์ยา
เอาเวจีที่นั้นมหาราชอันว่าควรกันหลายหนุ่มเท่ากันว่าได้ยินมหาเทนเจ้ามาบอกกล่าวกองดีก็ปากันเว้นดีตามหยาบช้าก็ปากันตั้งนาตามบวนตายบอกขาดลางน้ำยาคุณิสาไปหายังหมู่ดวงปลายาสิกาพี่น้องอันอยู่ในแห่งห้องอาบายคือข่าวตั้งหลายแต่รีบพ้นจากทางตุกยากแต่เอาเวจีบุญเมได้ตรงอยู่ไปเกิดอยู่เมืองบนไปแต่ไกลโตนอินตาของแท้ได้ไปปูชาพระเกศเจ้าจุรามบัณฑิตพระเลกมหาธาตุจากมือไกลขาดจุวันสิ้นแต่เธอเขาก็ประกันมวลหมู่รักษาถิ่นอยู่ฟังธรรมหลีกเว้นกรรมอันจะถอยก็ได้อยู่ถูกยืนจอยคืนวันก็มีวันนั้นและนอเนติธรรมกิญาอันกล่าวเตสนายังเทพมาลายโพดก็ฟังคงโตได้เสร็จแล้วตอนนี้ก่อนแล้วสาธุสาธุสาธุพระสงฆ์จตุรวรรคสี่รูปได้โปรดเมตตาในการเทศนาธรรมสี่เก่งภาษาตามโบราณบ้านเมืองได้ตามภาษาแก้วพิมานคำแล้วต่อจากนี้ไปจะได้เชิญตัวแทนศรัทธาเจ้าภาพได้ขึ้นประเคนถวายจตุปัจจัยทายธรรมปูจากันเทศในโอกาสบัดนี้อันดับแรกเบื้องต้นขอเรียนเชิญท่านนายกกิตติพงษ์วงกาแก้วท่านนายกเทศมนตรีตำบลมะกอกรูปที่1 2เรียนเชิญคุณสะอาดจี้ทิพย์ได้ขึ้นไปประเคนถวายรูปที่3 คุณพ่อพิภพอินตลักษณ์อันเป็นอ้ายของหลวงพ่อท่านเจ้าคุณจากบ้านสาขันหอมเวียงปะเป้าได้ขึ้นไปเป็นท่านที่3ท่านที่4เชิญอาจารย์มนัสนอตุ้ยตัวแทนศิษย์วัดพระบาทประธานศิษย์วัดพระบาททุกรุ่นได้ขึ้นเกณฑ์ถวาย4 ชุดตำบลเลยครับขอเรียนเชิญท่านครับท่านนายกกิตติพงษ์คุณสะอาดจี้ทิพย์ป้อพิภพอินตลักษณ์ในนามของอ้ายของหลวงพ่อแต่เจ้าป้ออ้ายตับอันนี้ป้ออ้ายพิภพได้ขึ้นไปเกณฑ์อ้ายของหลวงพ่อมี2ป้ออ้ายตับกับป้ออ้ายพิภพได้ขึ้นไปประเคนถวายเจ้าหน้าที่นำขึ้นไปเนิ่นได้ร่มเย็นเป็นสุขเป็นอุดมมงคลว่าวันนี้ศิษย์ทุกคนทำสิ่งที่ดีย่อมจะเป็นมงคลแก่ศิษย์ดังนั้นศิษย์ที่มีความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ได้กตัญญูนี่เป็นมงคลทุกอย่างนะครับเพราะว่าความกตัญญูนี้เป็นมงคลอย่างยิ่งดังนั้นสุดท้ายที่เราทำคือหลวงพ่อทำด้วยความตั้งใจทำด้วยความที่เราจะได้ประสงค์ว่าบุญนี้ถึงแก่หลวงพ่อทุกประการนะครับเกณฑ์แล้วนิมนต์คณะสงฆ์4 รูปปั่นปอนเมืองตามภาษาอย่างบะเก่านิมนต์ครูบาสังฆเจ้าอนุโมทนาครับ วังหุตุสัมปติกาอมิตีและบัดนี้หมายมีธรรมะกาคาและมูลกาคาทั้งหลายทั้งกองคณะคณะทั้งพระภิกษุสามเณรและมูลกาคาตายกกายดีกาทั้งหลายอันมีตั้งนาจากประสิทธิ์มานีวันเป็นต้นเป็นประการข
ก็ได้พากันทรงแต่พร้อมน้อมนำมายังปราสาทเจ้าวิมานคำหลังหนึ่งมาสัพพนาถวายเป็นการถึงแก่พระสังฆเจ้าทั้งหลายเพื่อจะอุทิศกุศลผลบุญทานทั้งหลายมูลผู้นี้ไปหายังท่านเจ้าคุณพระพุทธบาทที่ทักพูดถึงแก่มรณภาพนำตนตัวล่วงลับไปสู่พระโลกไปหน้าก็ขอบุญผู้ตนประการทั้งหลายมูลผู้นี้ได้ไปเติมสริสัมปติเพื่อได้ปิญโยยิ่งกว่าเก่าได้ร้อยเท่าพันเท่าวีบุญญาเปราสีทั้งหลายมูลผู้นี้จงได้กลับมาสัมผัสพักนักษายังตนโซแห่งท่านเจ้าภาพอัญญาสังฆาจากประสิทธิ์มาดีวันเป็นต้นเป็นประธานพบกับโดยคณะที่ตู้สององค์เล่นและกายโยกายิกาทั้งหลายเมื่อได้พากันอยู่ดีมีสุขไม่ได้พ้นเสียจากสภาพเพราะสภาพภัยสภาพอย่างไรสภาพอุบาทสภาพปัญญากังวลเราเมื่อได้พากันประกอบไปโดยโชคปีโชคเดือนโชควันโชคยามอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามทั้งหลายเพื่อได้การพุ่งรุ่งเรืองในพระธรรมวินัยขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าปันได้เข้าสู่อมตะมหาเนรปานในอนาคตการข้างหน้าเหมือนกันจุผู้จุคนจุตนจุองค์นั้นจุจะมีเสียงแสนดียะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเยวะเมวะอิโตตินังเมตานังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจโสสัพเพปุเรนโตสังกปาจันโตปนาระโสยะถามณิโชติระโสยะถาอายัญจโพทักขินาสินาสังฆเมตุปาติติตาติการะสังหิตายะสถานะโตปัคคปติโสยะติธรรมโมจะอายังหิทักษิโตเปตานาภูจาจักตาอุราราปะลัญจาภิกขุนามานุปะทินังตุมเหหิปุญญังปัสสุสังนานาปะกันติสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโกวินัสสะโมมาเตโอวัตสันตรายโยสุขีติกายุโภภวะอภิวาทนาสิริปานิจังวุธาปจายิโรจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลาสาธุอิตังตานากัมมังนิพพานาใจโยโหตุโนนิจังอิตังศีลกัมมังนิพพานาใจโยโหตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังปานาปัจจโยโหโนนิจังนิจังวัตตานิพพานังสุขังวัตตานิพพานังสานังวัตตาปานังนิพพานังปรมังสุขังเก่ากับผมในนามท่านเจ้าคุณพระวชิรภาวนาวิปัสสนาธุระขอกราบในเมตตาหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอปราสาทรองเจ้าคณะอำเภอปราสาทหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอวังชิ้นที่ได้โปรดเมตตาเทศนาธรรมจตุรวรรคสี่รูปสี่แจงภาษาแล้วขยโยมวัดมะกอวัดสปุกหลวงวัดป่าเหียงวัดสำลิดที่บุญเมืองแป้งขึ้นไปรับทายธรรมไปเก็บในรถเลยนะครับต่อจากนี้ไปพระครูพระครูประหลัดตินภพเตรียมทีมงานที่เขาจะได้อาราธนาสรีระร่างหลวงพ่อขึ้นตั้งประดิษฐานบนปราสาทจตุรมุขพิมานปราสาทหลังใหญ่ที่เขาจะได้ตั้งปราสาทแก้วพิมานคำมูแห่รอสแตนบายกระเดบกองยกศพเขาจะแห่บรรเลงขึ้นพร้อมกันหมดตอนนี้คืออยู่ในอากาศอันสงบก่อนนะครับมาถึงกองจุงหลวงถึงกองตึงนงสวดบุญโยถึงป้ากองของวงเพื่อประจำการกระเดียวถ้ายกขึ้นเขาจะขึ้นเสียงพร้อมกันพระภิกษุสงฆ์องค์เนร
โดยเฉพาะสามเณรโรงเรียนพรหมจักรสังวรทุกรูปนะครับนิมนต์ครับลูกครับช่วยกันหามเพราะว่าจะเอาพระเอาเนรเปิงดีนะขอตุ้งเจ้าพระเนรโรงเรียนพรหมจักรสังวรคณะสงฆ์โรงเรียนในวัดลูกศิษย์ลูกหาที่มีกำลังนะครับสัพพทนเตรียมการกั้นด้วยเกี่ยวกับกันด้วยทุกอย่างสัพพทนการกั้นล่องไปผู้รู้ผู้เข้าใจเกี่ยมพร้อมมูแห่ทุกบูถ้าโสขอหลวงพ่อตั้งภาษาเรียบร้อยคือลงเพลงพระเจ้าวันตาน้อยตอนยกคือขึ้นเพลงถ้าสรีระล่างขึ้นตั้งแล้วคือลงเพลงแล้วเอาวันตาน้อยก็จะเป็นอาเซตพิธีสำหรับการจักล่างภาษาขึ้นแห่เนจ้าลูกจ้าไม่ต้องรีบสัพพะพนมมือไว้สรีระหลวงพ่อแล้วขึ้นมาส่งมาที่หลวงพ่อทุกคนมาที่โมนตั้งลงที่ภาษาจุผู้จุคนจุตนจุองปีนหน้าเข้าในภาษาพุทธนะครับไม่ว่าจะสุมาหลวงพ่อตอนนี้เรายกสรีระสังฆธรรมหลวงพ่อแต่เจ้าคุณพระพุทธบาทพิทักษ์ได้ขึ้นตั้งไว้บนปราสาทจตุรมุขพิมานทรงไทยล้านนาอันหลังใหญ่งดงามที่เขาได้ตั้งสรีระร่างหลวงพ่อโรการพระราชทานเพลิงศพในวันที่25พระสงฆ์องค์เนรบินหน้าเข้าแล้วประนมมือขึ้นนิมนต์คณะสงฆ์คนบ้านที่อยู่ตำบลก็ลงมานั่งที่กำแพงตะลุ่มแล้วก็น้อมประนมมือขึ้นเราจะสุมาหลวงพ่อปัจนี้การที่เขาจัดล่าปราสาทสมบูรณ์แบบราบรื่นงดงามเรียบร้อยทุกประการสาธุชนโปรดประนมมือขึ้นครับตั้งจิตคือเป็นสมาธิบัดนี้เก้ากระผมเป็นผู้แทนแห่งคณะสงฆ์มีท่านเจ้าคุณพระวชิระภาวนาวิปัสสนาธุระท่านเจ้าคุณอำนาจอันเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อผู้ช่วยเจ้าว่าทุกรูปคณะสงฆ์สามเณรทุกรูปคณะศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อศรัทธาวัดพระบาททุกคนศาลาปราสาทศาลาปกไฟมูลศรัทธาผู้ข้าทั้งหลายหากขบวนจักรล่าภาษาของหลวงพ่อหรือศาลาได้ขึ้นยืนข้ามย่ำเดียวขายสรีระร่างของหลวงพ่อได้ล่วงเกินด้วยกิริยาปาฐะทั้งสี่
ได้รู้แจ้งทีบ่รู้แจ้งทีเป็นขมานก็ขอจิตดวงวิญญาณของหลวงพ่อได้อนุญาตโตหายโหดคือเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่วันนี้คืนนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่25 มกราคมขอให้ดวงวิญญาณหลวงพ่อได้พบห่มรักษาเพื่อได้กินดีการดีเพื่อพิธีเรียบร้อยราบรื่นอย่าได้มีอุปสรรคปัญหาอันใดมากั้นมาขวางบ่เพื่อมีลมหลวงบ่เพื่อมีฟ้าบ่เพื่อมีฝนกินตาลบ่เพื่อมีมารมาสูญอันหายเพื่อหนีออกจากมณฑลพิธีนี้ไปเหลือไว้แต่อันที่ดีที่งามศรัทธาวัดพระบาทคือฮักสามัคคีเป็นกันเนื้อบ่เพื่อได้คิดข้องมองใจบ่เพื่อได้คิดกันเถียงกันงานจะมาแล้วส่งหน้าสรีระหลวงพ่อขอมือฮักกันได้สามัคคีกันจนงานสำเร็จไฟเข้าประสาทหลวงพ่อเพื่อราบรื่นดีงามทุกประการกราบสรีระสังขารบ่เพื่อเป็นลาภเป็นกรรมนักการระบาดนี้ครับวันตามิพันเตสัพพังงัมปะระพังมันพัมเมพันเตมะยาตังปุญญังสามินาอนุโมตัปปังสามินากะตังปุญญังไมหังกัปปังสาธุสาธุอนุโมทามิขอบพระคุณพระสงฆ์องค์เองผู้รู้กราบเมตตาหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอปราสาทเจ้าคณะอำเภอวังชิ้นหลวงพ่อรองทั้งสองรูปหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดที่ได้โปรดเมตตามาร่วมหลวงพ่อพระครูโสพลปริยัติด้วยคณะสงฆ์ทุกรูปทุกพี่พระมหาอเนกด้วยนะครับทุกพี่เก่งทุกพี่อ๊อกวัดดงฤาษีทุกพี่เก่งร่องจามองค์เดนทุกรูปขอบคุณหมู่แห่ทุกคณะเจ้าหน้าที่พิธีการขอบคุณช่างภาพทุกสำนักที่มาบันทึกภาพขอบคุณครูยีขอเดินลูกเด้อวันนี้ได้มาคือเกียรติของผู้จุงขอบคุณกรรมการท่านนายกกำนันขอบคุณอาจารย์มนัสโดยในนามประธานศิษย์เก่าวัดพระบาทของพวกเราด้วยขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณโรงทานกรรมการสภาขอบคุณพระเดชผู้วัดผู้ลูกและลูกเด้อขอบคุณครูบาอาจารย์ขอบคุณพ่อมงคลญาติยินไปเด้อในงดงามครับพ่อครับงดงามทุกประการขอบคุณทุกท่าน25เขาพักกันเมื่อคืนไปละกันเด้อแต่ละคืนนิมนต์แล้วก็ขอเรียนเชิญมาฟังเทศด้วยนะครับแต่ละคืนเช้า21 22 23 24 5 คืนวันที่25มาอยู่ด้วยกันวันค่ำคืนหุ้มทุกอย่างทุกประการสำเร็จแล้วบูชาพระไตรได้ทุกอย่างงดงามขอบคุณทุกพิธีขอบคุณขอบคุณทุกอย่างเลยครับแห่ได้เลยตามอัธยาศัยเด้อเราได้เวลามายาวนาน5 ชั่วโมงเต็มวันนี้ทุกอย่างทุกประการงดงามเลยครับและเจอกันวันที่25ก็คือเมื่อวันก็จะมีกำหนดการที่แจ้งไว้ตลอดขอบคุณนะครับเด้อขอบคุณทีมงานเด้อทีมงานนี้ขอบคุณนะครับโดยสองขอบคุณอาจารย์เบียร์โดยนึกโฆษกพิธีกรเก่าของเราเนาะทำหน้าที่ดีที่สุดเลยงดงามแก่ๆนะตอนนี้ก่อนสถานญาติโยมเลยครับขอบคุณรปภเดี๋ยวครับตลอดทั้งเดือนทุกโรงเรียนเดินบ้านทุกคนมีข้าวเหนียวของครับขอปลทุกนายโดยนึกตอนนี้24-25เพื่อจะมาเนี่ยนึกโฆษกเอกเอาอาจารย์เบียร์ตอนนี้ญาติโยมนะก่อนจะบูชาผ้าก็ได้อยู่ลืมระวังรถนะพี่เด้อเดี๋ยวได้นะได้ตัวถึงมาแล้วได้มาเพิ่มถึงไว้ตะกี้ก็เป่ามาแล้วชุดแล้วขอบคุณทุกฝ่ายค่ำคืนนี้ก็มาฟังนะฟังธรรมกันเลิกตลาดด้วยโดยเฉพาะในคืนนี้ถ่ายรูปก่อนจ้ะถ่ายรูปคุณจะมาหายนะ
โอ้ไผ่ลืมกุญแจรถไว้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลืมกุญแจรถไผ่ที่ลืมไว้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไปครับเอาเลยอ๋อร้านก๋วยเตี๋ยวของวัดป่าดาราพิลมเพื่อนฝากไว้ให้นะเด้อถ้าว่าเป็นของไผ่ผู้ใดก็ไปครับใดตอนนี้ก็คณะแห่ก็แห่กันไปวันนี้มีเจ้าภาพหลายเจ้าภาพด้วยโดยเฉพาะวันนี้ก็ผมเทศนั้นได้รับความเมตตาจากครูบาอินทรนะฮะพระครูปัญญาธรรมวัดวัดสันป่ายางหลวงเจ้าภาพในค่ำคืนนี้วัดประตูป่าอำเภอเมืองลำพูนคณะสงฆ์ตำบลป่าซาคณะสงฆ์ตำบลปากบ่องแล้วก็คณะศรัทธาวัดเกียรติลินจังหวัดเชียงใหม่ด้วยแล้วก็วัดติดดอยวัดพันหวายแล้วก็คณะศรัทธาทั่วไปโดยเรื่องที่เพิ่นจะมาเป็นเจ้าภาพในค่ำคืนนี้นะฮะกินข้าวน้ำจ้ำข้าวแรงแล้วก็พากันมาเรื่องกระดาญาติโยมทั้งหลายก็มากินมาตามกันอันนี้เพิ่นจะพูดยาวแม่พี่เอานั้นไอ้เนี่ยนะป้าคุณใส่โยมยาวมาเดินกันได้นอกสถานตอนนี้เริ่มละเพิ่นจะบูชาผ้าก็เป็นอย่างเรื่องอยู่ที่ใจมาเลยมาเท่านั้นที่อาจารย์เดี๋ยวขอนิมนต์นะครูบาอาจารย์ที่เพิ่นได้มีสมณะได้ต่างมาช่วยกับพิจารณาผ้าเนาะแต่เดี๋ยวบอกได้โยมอยากขึ้นมาเนี่ยเขายังตันกระโดดอะไรแม่ก็หม้อเลยเนี่ยไปยังเอาอยู่ที่ใจมาเลยไปจะบูชาผ้าบูชาฟื้นบูชาหลวงมาเลยนะเจ้าแต่เดียวได้เนาะป้อนจานป้อนล่างอยู่ไหนแต่ก็เดินไปได้ได้โยงเข้ามาตั้งใจเลยนิจาวาตาสังฆาลาอุปาทวายาตามิโลอุปาจิตวานิรุตตันติเอสังอุปัสสโมสุโขโสยาทิธรรมโมจะอายังนิราสิโตเปตานาตุจาจักตาอุลาลาพลังจาปิภูนานานุปาตินังจุงเหให้ปุญญังปสุตานานาสังฆาติอายุวันโนสุขังปัจนาเรียบร้อยไปอาจารย์มหาไมตรีก็เวสโกถ้าจะได้บอกนิมนต์อันนี้ก็ได้นะครับเลิกเจ้าโฆษกที่ดีก่อนเอาในค่ำคืนนี้เนาะ